ยินดีต้อนรับสู่ Bitcoin เชียงใหม่ Podcast พื้นที่ที่ Bitcoiner และผู้ที่อยากจะเรียนรู้มาพบกันและแบ่งปันมุมมองเรื่องราวและไอเดียเกี่ยวกับ Bitcoin เสรีภาพและอนาคตทางการเงินไม่ว่าคุณจะเป็น Bitcoiner ตัวยงหรือเพิ่งเริ่มต้นคุณก็สามารถที่จะมาสำรวจโลก Bitcoin ในเชียงใหม่และที่อื่นๆไปด้วยกันเชื่อมต่อเรียนรู้และสร้างชุมชน Bitcoin ที่แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกันทีละบทสนทนาเคยได้ยินนั้นเป็นคำหนึ่งที่เขาแบบพูดกันในวงการ Bitcoin นะก็คือแบบ Bitcoin helps those who need it the most หลายคนตอนที่คุยถึงเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยอย่างแรกที่เขาเปิดมาในมือถืออาจจะเป็นราคาที่สำคัญมากกว่าเนี่ยคุณควรจะเปิดดูแมมพูว่าเฮ้ยแม่งจะมีบล็อกต่อไปหรือเปล่าเพราะนั่นคืออนาคตของที่สำคัญก็คือว่า the block keeps going เพราะถ้า the blockchain ไม่ keep going มันก็ในเมืองไทยน่าจะเป็นพวก self mine ซะส่วนใหญ่ hosting เห็นน้อยลงมากน้อยลงเยอะเลยแล้ว hosting ที่คิดว่าจะเห็นเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะพึ่งพลังงานทดแทนเยอะขึ้นน้องหลายคนเนี่ยมีพี่จิมเป็นไอดอลนะโดยเฉพาะคนที่ชอบต้องเปลี่ยนไอดอลครับถ้าอย่างนั้น แนะนำให้เปลี่ยนไอดอลเดี๋ยวนี้ด่วนเคยก็มีประสบการณ์นะตรงที่แบบคนดูเหมือนกลัวเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเคยมีที่เข้ามาเนี่ยอยากมาคุยกับพี่นะแต่แบบกลัวก็แบบแต่หลังจากคุยไปก็ก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวไม่กัดครับอันนี้คือ ก็ไม่ก็ทำ Summer Internship อยู่3 เดือนแล้วก็3 เดือนจบปุ๊บเนี่ยก็ได้ออฟเฟอร์ปีหน้าหลังจากอยู่จบเนี่ยกลับมาทำงานที่ Morgan Stanley นิวยอร์กภายในพักสัก24 ชั่วโมงผมรู้แล้วว่าต่อให้กูเป็นนักสู้จะรู้น้อยสุดหรอกเพราะพวก analyst แต่ละคนเนี่ยเราเป็นเด็กหัวสตีที่จบมาจากท็อป 10ของโลกในของอเมริกาผมเพิ่งอธิบายไปใช่ไหมว่าช่วงนั้นเนี่ยทำงาน 80-100 ชั่วโมงต่ออาทิตย์โอเคคุณสะสมนั้นมาประมาณ3 ปี 4 ปีเนี่ยชั่วโมงบินเท่าไหร่แล้วมีเพื่อนร่วมงานจากเจ้าเดลต้าเนี่ยแหละมาบอกว่าเฮ้ยเจ้านายเก่าของเราเนี่ยเขาจะตั้งบริษัท Independent Advisory อยู่มาเป็นอีกคนไหมเป็นผู้ก่อตั้งคนที่3แล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างคะคนประกอบการจาก3 คนที่กรุงเทพโตมาเป็นบริษัทที่มี3 สาขากรุงเทพสาขาบรูไนสาขาสิงคโปร์บริหารกองทุนให้กับรัฐบาลบรูไนอยากจะถามว่าเราผ่านประสบการณ์ในวงการการเงินมามากมายมาถึงตรงนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างโอเคทุกอย่างเป็นภาพลวงตา64% ของคนที่ชม Bitcoin เชียงใหม่ Podcast ยังไม่ได้ Subscribe นะคะวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมา Subscribe ในช่องของเรานะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะในการผลิตสื่อดีๆแบบนี้ต่อไปเราสร้าง Bitcoin เชียงใหม่ Podcast ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกทุกคนว่าBitcoin ไม่ใช่เรื่องไกลตัวและเป็นเรื่องที่เราสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองง่ายๆเชิญชวนทุกคนค่ะมา Subscribe และสัญญาว่าจะเชิญแขกรับเชิญที่ทุกคนอยากที่จะรู้จักเขามากขึ้นมานั่งตรงนี้แน่นอนEP นี้นะคะพิเศษมากพิเศษยิ่งกว่าพิเศษอีกเพราะว่าเป็น EP ที่ใครหลายๆคนน่าจะรอคอยนะคะเพราะว่าเราได้มาคุยกับคนที่ขุด Bitcoin นะคะหนึ่งในตัวท็อปตัวเต็งที่ขุด Bitcoin ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะวันนี้เราอยู่กับพี่จิมพิคคาโลแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะพี่จิมก็เอาง่ายๆนะก็เขาเรียกอะไรนะคำนำน่าจะเกินความเป็นจริงไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรมาคุยกันว่าเราก็อวยไงเราอวยก่อนเราอวยไปก่อนค่ะก็อยากให้พี่จิมย้อนเวลานิดนึงเล่าหน่อยว่าแบบเติบโตที่ไหนค่ะใช่โอเคก็เป็นคนไทยนะครับก็เกิดที่นี่แหละที่กรุงเทพด้วยกันแล้วก็แต่ด้วยเหตุผลต่างๆนานาก็ย้ายไปอยู่สิงคโปร์ตอนอายุประมาณ6 ขวบได้มั้งครับว้าวแล้วก็อยู่สิงคโปร์ถึงประมาณอายุ10 ขวบแล้วก็ย้ายไปอเมริกาค่ะครับก็ไปกับแม่แล้วกันตอนที่เรียนที่สิงคโปร์นี้เราเห็นความแตกต่างไหมคะระหว่างไทยเห็นครับส่วนหนึ่งที่ไปสิงคโปร์เนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเหมือนเป็นคล้ายๆกับอะไรเด็กค่อนข้างเกเรไม่ชอบเรียนไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็หาวิธีทุกอย่างที่จะเกเรได้ถูกไหมแต่พอไปสิงคโปร์เนี่ยก็ได้ไปอยู่กับเขาเรียกอะไรบ้านที่เป็นอันตี้แล้วกันก็คือบ้านที่เขารับเด็กไทยเป็นแค่หอไทยแต่คือเหมือนกับคล้ายๆโรงเรียนประจำเลยที่เขาแบบตัดนิสัย
แต่ส่วนหนึ่งที่ได้จากประสบการณ์นั้นแม้แต่ตอนอายุ6 ขวบถึง10 ขวบเนี่ยก็คือแบบน่าจะวินัยอะครับ discipline ซึ่งอันนั้นแบบน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญมากกับชีวิตเราไม่ว่าเราจะทะเลถลายยังไงถ้าเกิดเราต้องทำอะไรเนี่ยคือเราสามารถแบบมีวินัยแล้วก็ทำมันได้เพราะเราจำได้ว่าโดนแบบเหมือนกับโดนเทรนมาก็คือว่าจำได้ว่าตอนที่อยู่ที่สิงคโปร์ก็คือต้องตื่นเช้า6 โมงก็ต้องตื่นละใช่ไหมครับก็คือเรียนภาคเช้าก็น่าจะ8 โมงถึงเที่ยงกินข้าวเที่ยงถึงบ่ายแล้วบ่ายถึงประมาณ4 โมงก็มีเรียนพิเศษแล้วจากนั้นก็คือ5 โมงถึง6 โมงก็คือพัก6 โมงก็คือกินข้าวเย็นดูเป็นระบบมากใช่ๆหลังจากนั้นต้องเข้านอนภายใน3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับแต่วันอาทิตย์เนี่ยก็คือมีพักวันเดียวก็คือไม่เรียนพิเศษวันเสาร์เรียนก็คือส่วนหนึ่งก็นั่นแหละครับก็น่าจะเป็นอะไรที่ให้วินัยกับเราตอนเด็กๆด้วยกันแล้วตอนนั้นนะคะพี่จิมได้ภาษาอังกฤษหรือยังตอนที่ไปเนี่ยได้ ABC ไม่รู้เรื่องเลยแต่ตอนที่ย้ายไปอยู่อเมริกาเนี่ยหลังจาก4 ปีน่าจะพูดได้เลยว่าภาษาจีนเป็นภาษากลายเป็นภาษาแรกของเราจีนกลางนะครับแล้วก็ไทยน่าเป็นภาษาที่2แล้วก็อังกฤษเป็นภาษาที่3เพราะฉะนั้นตอนที่อยู่สิงคโปร์ก็ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าสามารถใช้ภาษาจีนได้เพราะตอนเป็นเด็กเนี่ยตอนไปไม่รู้เรื่องหรอกครับหัดใช้ไม่เป็นแต่ว่าอันนึงที่สังเกตมาจากตัวเองกับหลายๆคนเนี่ยถ้าเราเรื่องเรียนรู้ภาษาใหม่เนาะคือเราไปอยู่ใน environment ปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียว3 เดือนปุ๊บใช่อยู่ดีๆก็คือเราเริ่มสื่อสารได้เพราะอะไรเราต้องการคุยกับเพื่อนๆเนาะแล้วเพื่อนๆสมัยนั้นเนี่ยก็คือเป็นเด็กจีนเยอะเราไปบ้านเขาก็ต้องคุยกับพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็มันคือคนเรามัน adapt ง่ายครับโดยเฉพาะตอนอายุน้อยอย่างนั้นดีกว่าหลังจากที่เราย้ายไปอยู่สิงคโปร์จากเด็กเกเรก็เป็นเด็กที่มีวินัยมากขึ้นตอนนั้นผลการเรียนอะไรดีขึ้นไหมคะทุกอย่างดีขึ้นครับก็ส่วนหนึ่งก็เขาเรียกอะไรก็เป็นอะไรที่ให้เราเห็นกับตัวเองว่าจริงๆเราไม่ใช่แบบคนแบบโง่เพราะเมื่อก่อนตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยแม้แต่ตอนนั้นเรียนป.1 หรือป.2 เนี่ยก็ล้างท้ายห้องอะครับแต่พอไปถึงที่นั่นมันมีวินัยแล้วก็ส่วนหนึ่งมันเขาสร้างบรรยากาศเหมือนการแข่งขันหรือกันพอไปถึงเนี่ยก็จะมีเด็กไทยในนั้นที่อายุมากกว่าเราสมมุติเราอยู่ตอนนั้นอยู่ป.2 เขาอยู่ป.3 ป.4 ป.5 อะไรเงี้ยทุกคนเนี่ยก็คือจะได้ประมาณ1 2 3ของรุ่นเขาก็ทำให้เราแบบเหมือนกับแข่งขันใช่ก็คือเราตอนนั้นเราก็เป็นคนที่เริ่มเข้าใจตัวเองว่าเป็นคนชอบการแข่งขันก็คือเหมือนแข่งเพราะว่าส่วนหนึ่งอันนี้คือตลกมากว่า incentive กับ motivation แม่งสำหรับเขาเรียกอะไรนะแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันสำหรับเด็กนี่ตอนนั้นเนี่ยทำไมเราอยากจะได้คะแนนดีทำไมเราอยากจะได้แบบท็อปของห้องเพราะว่าอันตี้เขาจะถ้าเกิดได้แบบ1 2 3เนี่ยเขาก็จะให้คูปองไปกิน KFC ซึ่งเมื่อก่อน KFC แล้วว่า Kentucky Fried Chicken นะเมื่อก่อนตอนนั้นปีอะไรวะน่าจะ8 กว่าละซึ่งแบบเมื่อก่อน KFC ยังไม่ค่อยมีแล้วก็มันดูแบบว่าได้กิน KFC ในสมัยนั้นตอนเด็กๆนะซึ่งตอนนั้นก็คือแบบสำหรับเราก็มันก็ยังว่านะก็เป็น incentive เหมือนกับอะไรนะอาหารหลอกเด็กแต่ก็ช่างมันเถอะมันก็ทำให้เราแบบมีแรงจูงใจใช่ไหมแรงจูงใจมันมาอันเนี้ยที่มาคิดในชีวิตแล้วก็แปลกมากแรงจูงใจมันสามารถแบบเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่มันทำให้เราทำนู่นทำนี่ได้คือจากการที่เราอยากจะได้เรียนดีเป็นเพราะอะไรเพราะอยากกิน KFC ถูกไหมอันนี้ทุกวันนี้ยังกิน KFC อยู่ไหมคะน้อยครับเพราะว่าหลังๆคือก็คุยกับคุณฝ้ายก็ไปกินเนื้อมากขึ้นเนาะแล้วหลังๆกินแต่แบบบีฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะทีนี้โชคชะตาก็นำพาไปที่อเมริกาไปรัฐไหนคะตอนนั้นแคลิฟอร์เนียครับแคลิฟอร์เนียLAหรือเปล่าคะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกันสิงคโปร์กับอเมริกาต่างกันยังไงบ้างคะต่างกันตรงที่ว่าไปถึงที่นั่นปุ๊บเนี่ยทุกอย่างดูเหมือนฟรีแล้วก็โอเพ่นมากคือคำว่าประมาณว่าวินัยเนี่ยเราต้องมีเองเพราะตรงนั้นเนี่ยเอาง่ายๆครับอย่างแรกที่แปลกใจมากก็คือไปโรงเรียนไม่มียูนิฟอร์มใช่ไหมพอไปถึงตอนนั้นครั้งแรกไป 5th หรือ 6th grade นี่แหละก็ไปถึงแต่งตัวยังไงก็ได้ใช่เนี่ยก็เจ๋งดีและอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตคือไปถึงปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเราเข้า 6th grade สิ่งที่เขาเรียนอยู่เนี่ยเราเรียนมาหมดแล้วไงที่สิงคโปร์ก็คือสิงคโปร์คือเรียนเข้มข้นกว่าเยอะเพราะสิ่งที่เขาสอน
รด6เกรด7เกรด8เนี่ยเหมือนเราเรียนมาแล้วในเกรด5เข้าใจที่พูดใช่ไหมคือไปถึงก็รู้สึกว่าเรียนมันง่ายก็ไม่เป็นไรแล้วก็เราก็พยายามเรียนของเราไปที่เหลือเราก็แบบใช้ชีวิตแล้วกันก็คือเป็นเด็กก็คือหาอะไรเล่นตลอดเวลาแล้วกันค่ะแล้วตอนนั้นภาษาไม่ใช่อุปสรรคของพี่จิมแล้วใช่ไหมตอนนั้นไม่ใช่ครับเพราะว่าก็อย่างว่านะเพราะตอนนั้นก็ยัง10 ขวบอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพอไปถึงที่นั่นน่าจะภายในประมาณสัก 2-3 เดือนนี่แหละก็สามารถพิกอัพได้หมดภาษาอังกฤษเราได้อยู่แล้วคือการสื่อสารเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ตอนนั้นเนี่ยอาจจะเดือน2 เดือนแรกเรา self conscious ตรงที่ accent เรา accent เราเป็น accent ตอนนั้น accent เป็นสิงคโปร์ก็คือยะล่าโนลาโอเคล่ะเมื่อก่อนเราจะพูดอย่างนี้แล้วพอไปถึงแป๊บก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะหูคนกับสมองคนด้วยล่ะแป๊บนึงอยู่ดีๆพูดไปเนี่ยน่าจะเป็นอัจเจกหรืออะไรเนี่ยแหละที่เป็นคนสังเกตที่อยู่ที่นั่นครั้งแรกว่าอยู่ก็แบบสำเนียงอยู่เปลี่ยนไปมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยผ่านไปอย่างเงี้ยอ๋อเหรอคือเราไม่รู้ตัวนะคือความเป็นเด็กอะเนาะเด็กก็จะพิกอัพเรื่องของภาษาได้เร็วแล้วก็ซึมซับตามอย่างนั้นก็คือเด็กจะเก่งเรื่องเรียนแบบเราก็เรียนแบบค่ะก็จริงๆสำหรับฝ้ายนะพี่จิมนี้ฝ้ายรู้สึกว่าเป็นคนอเมริกันนะคะด้วยบุคลิกด้วยอะไรทุกอย่างอเมริกันคงอยู่นานมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมคะครับค่ะแล้วตอนที่โตขึ้นมาค่ะเลือกเรียนด้านไหนคะคือเรียนตอนที่เรียนเนี่ยก็หลังจากelementary เนาะก็ junior high school ก็ส่วนใหญ่ก็เราก็จะเน้นไปทางพวกคณิตศาสตร์เลขกับวิทยาศาสตร์ชอบเพราะมัน make sense ตัวเลขมัน make sense เนาะ1+1 เท่ากับ2แล้วก็เลือกเรียนทางนั้นแต่พอเข้ามหาลัยนี่ก็อยากเป็นหมอก็ไปเรียนชีวเคมีก็เมเจอร์ไบโอเคมครับแล้วสุดท้ายเลือกเรียนอะไรคะที่ไม่ได้เลือกหมอจริงๆเรียนจบปริญญาตรีนี่คือBachelor Science ทางชีวเคมีไบโอเคมวิทยาศาสตร์คือไปต่อหมอได้ว่างั้นเถอะอันเนี้ยแล้วก็ไปต่อหมอไปเรียนหมอครับไปเรียนหมอด้วยไปเรียนหมออยู่ semester นึงที่ Maryland นะฮะ John Hopkins แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ใช่ทางเราส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพอถึงจุดนั้นปุ๊บเนี่ยคิดว่าแบบตอนเรียนมหาลัยก็ใช้เวลาในห้องแลบกับวิทยาศาสตร์มาเยอะละแล้วเราก็ตอนนั้นก็คือ volunteer ในพวกอะไรนะ medical center ในโรงพยาบาล volunteer ในเขาเรียกอะไรทำ ambulance เรียน first aid อะไรพวกเนี้ยเราเตรียมตัวเนาะอยากเป็นหมอแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนั้นก็ถามตัวเองทำไมอยากเป็นหมอส่วนหนึ่งเพราะอะไรนะพ่อแม่คือไม่ปลูกฝังใช่คือประมาณว่าในครอบครัวผมเนี่ยก็ในญาติเป็นหมอเยอะคือประมาณว่าถ้าไม่เป็นหมอเนี่ยคือประมาณว่าแบบน่าอายแบบมึงโง่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยจะประมาณนั้นใช่ไหมค่ะใช่เราก็เลยโดนปลูกฝังแต่พอถึงจุดเริ่มไปเรียนจริงๆแล้วก็คิดว่าเริ่มมีความอะไรนะความไม่ใช่ความชอบของตัวเองหรอกแต่เริ่มเข้าใจตัวเองว่าหมอไม่ใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรใช่ล่ะเริ่มเข้าใจไม่รู้ว่าอะไรใช่แต่ที่ไปเรียนก็ถามว่าทำไมไม่ใช่เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มองคือโปรเจกต์ตัวเองไปข้างหน้าว่าในชีวิตที่การเป็นหมอเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างชีวิตเราไปอยู่สถานที่ไหนบ้างอะไรพวกอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าแบบมันในใจผมนะมันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่อยู่กับที่มากเกินไปค่ะไม่รู้ทำไมเพราะว่าสำหรับผมถ้าสังเกตเนี่ยแม้แต่อยู่เฉยๆเนี่ยผมเคยนั่งเกิน10 นาทีไม่เคยแล้วแม่งไม่รู้เป็นไรก็แฟนก็บอกว่าเป็นไฮเปอร์มั้งก็อาจจะใช่ชีวิตน่าสนใจมากตรงที่ว่าเดินทางตลอดตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ตอนที่ไปอยู่ LA ใช่ไหมคะตอนที่อยู่แคลิฟอร์เนียเนี่ยถ้าใครดูแผนที่อเมริกาจะรู้ว่ามันอยู่ทางฝั่งเวสต์ฝั่งตะวันตกแล้วพี่เขาบอกว่าพี่เขาไปเรียนที่จอห์นฮอปกินส์ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยฝั่งตะวันออกโทษทีปริญญาตรี UCLA ครับUCLA ด้วยโอ้โหฉลาดด้วยดูสิจอห์นฮอปกินส์นี่ไม่ได้จบนะครับเรียนแค่ semester เดียวแล้วก็ drop out แล้วก็ผมก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะในครอบครัวจะเรียกเราว่าเป็นพวกเป็น failure เพราะแบบไปเรียนหมอแล้วเรียนไม่ได้เพราะเขาจะรู้สึกอย่างนั้นตอนแรกๆนะซึ่งมหาลัยที่พี่เขาเข้าอะค่ะดังทุกอันตั้งแต่ UCLA ยันจอห์นฮอปกินส์ดังเรื่องวิทยาศาสตร์มากๆเรื่องการแพทย์ด้วยแต่ไม่จบครับเรียนไม่ได้แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ใช่ชั้นละ
ที่จอห์นฮอปกินส์ไปไหนต่อคะพี่ ตอนนั้นก็หลังจากนั้นก็คือ drop out แล้วก็หายตัวไปประมาณ 3-4 เดือนครับก็ ไปไหนคะ ไปเม็กซิโก ว้าว ไปทิวาน่าไปโรซาริตาเม็กซิโกซิตี้ไปกับเพื่อนๆประมาณ 4-5 คน แล้วตอนนั้นแบบดูแลเรื่องของการเงินของตัวเองยังไงอะคะ ตอนนั้นก็น่าจะมีเงินเก็บจากตอนที่ทำงานอยู่ไฮสคูลใช่ไหม ค่ะ เพราะตอน ทำอะไรคะ ไฮสคูลกับคอลเลจด้วยเพราะตอนทำไฮสคูลก็คือเรียนไปด้วยแล้วก็ตอนเย็นแล้วกับตอนวีคเอนด์เนี่ยจะรับงานที่คล้ายๆกับที่นั่นเมื่อก่อนเนี่ยเมืองผมจะมีเป็นแบบconstruction distributor ใหญ่ชื่อ All American Home Center หน้าตาจะคล้ายๆกับ Home Pro เลยกัน ค่ะ ก็เหมือนทำงาน Home Depot Home Pro ที่นั่น ค่ะไปขายของเป็นเซลล์ ไม่ใช่ก็คือทำเซลล์ด้วยก็คือหมายความว่าใครมาถามอะไรว่าโอเค ค่ะ เจ้าตัวน็อตไซส์นี้อยู่ไหนก็ต้องชี้เขาแล้วก็ ค่ะ ระหว่างที่ไม่มีลูกค้ามาเราก็ไปเก็บรถเข็น ค่ะ ใช่ไหมเพราะที่นั่นลานมันกว้างก็คือต้องเก็บรถเข็น ค่ะ ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเขาเรียกว่าเป็น associate แต่ประเด็นก็คือทำทุกอย่างแล้วก็คือถ้าเกิดคนทำความสะอาดไม่มาก็อาจจะล้างห้องน้ำอะไรก็ว่าไป ค่ะ ค่ะ ครับแต่ก็มีเป็น blue collar job แต่ก็ทำให้เราเห็นว่าแม่งแบบคืองานสุจริตก็มันก็คืองานสุจริตอะ ใช่ ไม่ว่าอะไร ใช่ ครับ ใช่ แล้ว ค่ะ ทำงานกับมือก็มีเขาเรียกอะไร job satisfaction อย่างหนึ่งเพราะทำเสร็จแล้วมันเห็นผลงานว่ามันเสร็จ ค่ะ ใช่ไหมครับคือมองไป parking lot โอ้โหแม่งแบบตะกร้าแม่งกระจายเต็มเลย ค่ะ แล้วก็คือเมื่อก่อนก็แข่งกับเพื่อนว่าโอเคฉันเอาฝั่งนี้คุณเอาฝั่งนี้ค่ะ ใครทำเสร็จก่อนอาจจะพนันกัน5 เหรียญอะไรเงี้ยไม่รู้ ค่ะแล้วก็ เพราะอะไรเพราะแข่งขันเนาะแล้วก็ทำทุกอย่างเป็นเกมอะครับผม ค่ะ ไม่รู้ทำไม ชอบการแข่งขันชอบเล่นแล้วก็ชอบเล่น ค่ะ ครับ ก็ตอนนั้นก็มีเงินเก็บที่จะไปเที่ยวเม็กซิโก ใช่ ไม่รู้ว่าสมัยพี่ตอนนั้นคือเม็กซิโกนี้ในมุมมองของคนอเมริกันนี้ยังเป็นแบบเป็นความแตกต่างกันอยู่หรือเปล่าคะ แตกต่างครับ ที่แตกต่างจริงๆเพราะว่าตอนนั้นไม่ต้อง21ก็กินเหล้าได้อันนี้คือสำคัญเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนตอนนั้นเราอายุ20มั้งยังไม่21เต็มก็คืออยู่ในอเมริกาถ้าจะไปปาร์ตี้ไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เต็มไม่เต็มหน่วยอันนั้นก็คือเต็มไม่เต็มหน่วย ก็เป็นการเปิดโลกด้วยเนาะในครั้งนั้นใช่แต่ว่าถามว่าก็คือระหว่างที่เรียนอยู่ตอนที่ช่วงไฮสคูลกับมหาลัยคอลเลจก็ปาร์ตี้เยอะอยู่ครับก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่อะไรที่ไม่คุ้นเคยเนาะก็ไปแบบช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบเม็กซิโกไหมคะไปทริปนั้นก็ชอบเพราะว่ามันคือสำหรับเรามันคือที่ที่มันอิสระเอาอย่างนี้ดีกว่าคือที่ที่แบบมันไม่มีกฎเกณฑ์เท่ากับที่อเมริกาสมัยนั้นนะครับตอนนั้นเราค้นพบตัวเองหรือยังคะหลังจากที่เราไปเที่ยวไปอะไรไม่ค้นพบว่าเราชอบกัญชากับเราชอบเหล้าค่ะตอนนั้นนะโอเคแล้วมาค้นพบตัวเองตอนไหนคะที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องกลับมาละก็น่าจะหลังจาก 3-4 เดือนมันผ่านไปปุ๊บเราไม่มีคืออะไรเราต้องเริ่มคิดว่าก็คือเงินเริ่มหมดเนาะใช่แล้วก็จบมาก็ต้องเริ่มหางานทำค่ะครับ Bachelor of Science งานแรกคืองานอะไรเอ่ยงานแรกคืองานเป็น Sales Engineer ให้กับบริษัทชื่อ AMP Electronic ซึ่งทำเกี่ยวกับconnector ตัวเชื่อมต่อไฟฟ้าที่ติดตามเสาไฟฟ้างานแรกของผมก็คือทำเป็น Sales Engineer ที่เอาพวกนี้เนี่ยจากเมืองไทยนะที่เป็น Headquarter ตอนนั้นเขา recruit ผมจาก LA แล้วก็ให้มาอยู่เมืองไทยเพราะภาษาส่วนหนึ่งก็คือเราพูดไทยได้ตอนนั้นจีนได้ด้วยนะจีนได้ด้วยแต่จีนตอนนั้นเริ่มไม่เก่งละเริ่มแต่อังกฤษเราชำนาญก็คือไอเดียก็คือว่าประจำเมืองไทยแล้วก็เอาของไปขายที่เวียดนามแล้วก็ไปเปิดออฟฟิศที่เวียดนามก็คือนี่ปี96มั้งฮะสิ้นปี95ก็คือมาถึงก็คือได้งานแรกเลยก็คือไม่รู้อะไรเลยมาถึงปุ๊บเขาก็ยังไงบอกว่าคือนี่คือแคตตาล็อกนายเข้าไปเทรนนิ่งนายเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรต่างๆแล้วก็คือนี่คือลิสต์ของลูกค้าที่นายต้องไปหานี่คือ3เดือนแรกนายทำนี้ก่อนแล้วก็อีก3เดือนต่อไปเนี่ยก็เปิดออฟฟิศระหว่างนั้นก็หาออฟฟิศเปิดออฟฟิศจ้างคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แล้วก็มีเจ้านายเราคนหนึ่งซึ่งdepartment เราก็ดีอย่างตรงที่ว่าเขาเรียกว่า Indo China Department ก็มีแค่2คนเจ้านายผมแล้วก็ผมคือตอนแรกที่เขาจ้างเราไปเนี่ยเพราะว่าลูกน้องคนแรกเขาแบบก็ไม่เคยคือไม่เวิร์กเพราะว่าแบบเหมือนกับ
เขาเรียกอะไรนะ วัฒนธรรมแตกต่างไหมไม่ใช่ครับคือประมาณว่าไปแล้วขายไม่ได้ก็คือแบบแล้วส่วนหนึ่งก็ที่เขาบอกว่าที่จ้างเราเข้าไปหรือว่าให้เราไปเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตอนที่คุยแล้วก็ตอนที่แบบสัมภาษณ์อะไรเงี้ยรู้สึกแล้วเป็นคนแบบประมาณว่ากัดไม่ปล่อยเข้าใจคำนี้ไหมเพราะว่าต้องการคนที่มี tenacity อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาประเมินเราอย่างไรก็ว่าโอเคได้แล้วก็เข้าไปทำแบบนั้นครับก็ทำอยู่ประมาณ3 ปีทำตรงนั้นเสร็จก็ค่อยไปเรียน MBA MBA ทีนี้ไปเรียน MBA ที่ไหนต่อคะที่รัฐเดิมไหมหรือยังไงไม่ครับไปเรียน MBA ที่Northwestern ที่ Kellogg Oh my gosh พี่คะแบบขนลุกมากเลยค่ะรู้สึกเป็นคนที่สมาร์ทมากๆเลยอ่ะถ้าดูจากแบ็คกราวด์นะแบ็คกราวด์เรื่องของการศึกษานะเพราะว่า Kellogg School เนี่ยมันเข้ายากมากนะคะมันใช่ตอนนั้นเราก็จะได้เจอ CEO จากหลายที่มากมายเล่าหน่อยค่ะบรรยากาศก็จริงๆตอนไป Kellogg แต่ก็เอาง่ายๆดีกว่าที่จะไปเรียนMBA เนี่ยไม่ใช่การตัดสินใจที่เจตนาด้วยซ้ำไปแต่ว่าโอเคไอ้ที่ไปเนี่ยเป็นเพราะว่าหลังจากทำงานไป 2-3 ปีก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เคยเรียนด้วยกันที่สิงคโปร์ตอนนั้นเนี่ยคือเขาทำงานอยู่ทิสโก้หรืออะไรนี่แหละแล้วเขาบอกว่าฉันจะไปเรียนต่อ MBA จะต้องสอบไอ้เจ้าตัว GMAT ใช่ไหมบอกเฮ้ยมึงไปสอบกูหน่อยดิอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนหน่อยบอกได้โอเคก็ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องอะไรนะมันคืออะไรไม่รู้อะแต่ตอนนั้นคือทำไมเราตกลงเพราะเราชอบทำข้อสอบอันนี้คือเป็นชอบการแข่งขันไงอยู่แล้วเราชอบทำข้อสอบโดยเฉพาะ multiple choice ไม่รู้อะเราชอบอะไม่รู้สนุกดีสำหรับเรานะเราก็โอเคได้ก็แล้วก็เราก็ลงทะเบียนไปแล้วก็ลืมแล้วก็ประมาณสัก1 เดือนหรือ3 อาทิตย์นี่แหละก่อนที่สอบเนี่ยเพื่อนก็โทรมาเฮ้ยมึงแบบเตรียมตัวแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกว่าฮะเตรียมตัวอะไรก็ไม่รู้เขาก็บอกชิบหายละก็ไปซื้อหนังสือ GMAT มาอ่านโอเคก็โอเคปกติไม่ได้ยากมากถูกไหมก็คือแบบถ้าเทียบกับ MCAT กับไอ้นั้นที่เคยสอบมาไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ก็สอบไปก็บังเอิญได้คะแนนดีพอได้คะแนนดีปุ๊บเพื่อนที่ชื่อเปิ้ลก็บอกว่าเฮ้ยหามึงคะแนนมึงดีนี่หว่าไม่ลองสมัครไอ้พวกนี้ดูก็สมัครอะไรวะก็คือ MBA โอเคคราวนี้ MBA สมัครที่ไหนเขาก็หนังสือมาให้เล่มนึงอีกแล้วก็ลิสต์เลยใช่ก็ลิสต์มาท็อป 10ท็อป 10ของอเมริกาใช่เราก็บอกโอเคก็สมัครไปน่าจะท็อป 5มั้งใช่เข้าได้3แล้วก็เลือกแคลอทโอ้ตอนนั้นพี่คือเดี๋ยวต้องอธิบายให้น้องๆเข้าใจนิดนึงว่าเวลาเราจะเรียนโทด้าน MBA ต่อที่อเมริกาค่ะจะต้องสอบ GMAT ซึ่ง GMAT เนี่ยค่ะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตรรกะเรื่องของเลขมันจะมี2 พาร์ทแล้วก็จะเป็นพาร์ทที่ต้องบรรยายนะคะว่าทำไมจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าข้อ1เลยถ้าแบบไม่เก่งภาษาคือ GMAT จะคะแนนน้อยมากนะคะแล้วก็ถ้าไม่เก่งเลขก็เช่นกันนะคะแต่ว่าพี่เขาก็พิสูจแล้วไงว่าเขาเก่งเลขเก่งเลขมากๆด้วยนะคะน่าจะคะแนนเกิน700แน่เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราถ้าอยากจะเข้ามหาลัยดังอะค่ะ MBA ที่อเมริกาค่ะจะต้องคะแนนแบบน่าจะต้องคะแนน GMAT เกิน700ขึ้นไปอะค่ะถึงจะได้เข้านะคะก็คือเขาไม่แคร์อยู่แล้วว่าคุณมาจากไหนแต่ว่าคะแนน GMAT เนี้ยจะต้องแบบพิสูจได้ว่าคุณเป็นคนที่มีตรรกะดีพอสมควรทีนี้แต่อันนึงต้องขอบอกว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยตรงที่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะไอตอนไปเรียน MBA มันก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตอย่างหนึ่งแต่กำลังจะบอกว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวคือมันดูเหมือนว่าเราทำคนเดียวไม่ที่สังเกตที่เล่าไหมเหมือนอยู่ดีๆมีคนมาบอกเฮ้ยมึงไม่อย่างนั้นมาอย่างนี้ไม่อย่างนั้นเหรอซึ่งอันนี้เนี่ยบางทีเราทุกคนนะครับจะมีแบบอาจจะมองไปอันนี้คือที่เล่าเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งบางทีที่ทุกคนเนาะรู้สึกแบบดังรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบทำไมทุกอย่างกูต้องทำเองทำไมอะไรเงี้ยมันจะมีบางคนที่หลายครั้งที่เหมือนว่าเราแบกทุกอย่างไว้คนเดียวจริงๆไม่ใช่ต้องกลับไปคิดดูว่ากว่าคุณจะมาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นมีใครแบบทำอะไรให้คุณบ้างอันนี้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่แค่คุยให้คุณฝ้ายฟังแต่เตือนตัวเองด้วยเพราะบางทีคนเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็คงเข้าใจครับเมื่อคืนก็นั่งคุยกับเพื่อนๆหลังจากมีตอัพก็หลายคนพอใช้ชีวิตไปเนี่ยมันจะมีไม่มันคืออะไรอ่ะเรากลายเป็นพระเอกของเรื่องเราเองแล้วบางทีแม่งเราจะลืมไปว่าเฮ้ยจริงๆแม่งจริงๆแล้วมันมีคนรอบกายอยู่แบบมันมีโลกทั้งหมดเลยที่แม่งกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะถูกต้องค่ะขอถามอีกนิดนึงค่ะตอนนั้นGMAT ที่เลือกไปแล้วสมัครมหาลัยอะไรบ้างคะตอนนั้นแล้วเราทำไมถึงเลือกที่ Kellogg School ที่ชิคาโกสมัครไปที่ไหนบ้าง Kellogg
ค่ะ Wharton วอร์ตันด้วย Dartmouth Stanford Harvard ค่ะ เข้า Stanford Harvard ไม่ได้ครับ ค่ะ เขา reject เรา ค่ะ ก็ระหว่าง Wharton Dartmouth กับ Kellogg Wharton ไปเยี่ยมแล้วไม่ชอบเมือง ไม่ชอบเมือง ไม่ ไม่ ช ช อ อ บบ เมือง เพนซิลเวเนีย ไม่ชอบ ค่ะ เมืองเลย ค่ะ โอเค ก็คือ Dartmouth กับจริงๆมันมาระหว่าง Dartmouth กับKellogg Northwestern ค่ะ สวยทั้งสองที่ สวย จ จริ ริ ง ง ๆ ๆ Dartmouth นี่แบบ คือเขาดูเหมือนจะต้อนรับเขาเหมือนจะพยายามดึงเรามากกว่า Kellogg ด้วยซ้ำ ค่ะ แต่ตอนนั้นก็น่าจะเป็นเพราะว่าคิดว่ายังไงนะ น่าจะชอบสถานที่มากกว่า เพราะว่าดัตเมิร์ธมันโอเค แต่ว่าแคลล็อกนี่มันอยู่ข้างเลคมิชิแกน ใช่ไฟเค คื ย คุณ ไป นั่งดูเลคเชอร์แล้วคุณมอง สวยมา เล ก คอยู่แม่งแบบคุณนั่งอ่านหนังสือคุณนั่งเล่นแล็ปท็อปข้างๆเลค ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยมันแบบคือบรรยากาศมันธรรมชาติแล้วก็นั่นแหละครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในอิลลินอยส์ซึ่งเอเวนสตันเนี่ยเมืองที่แคลล็อกอยู่เนี่ยหรือ Northwestern อยู่ประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เข้าถึงดาวน์ทาวน์ชิคาโก ใช่ ฉะนั้นมันดูเหมือนว่าเป็นลักษณะที่โอเคเราอยู่ใน college town แต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปเยี่ยม America's second city Chicago it's right there ซึ่งตัวนั้นคือ draw ค่ะ ซึ่งตอนนั้นไม่รู้คิดผิดหรือเปล่าเพราะดัตเมิร์ธเขาให้ทุนเยอะกว่าเยอะเลย ค่ะ แล้วคือไปแคลล็อกต้องกู้เงินไง ค่ะ แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ละแต่เราชอบ เราชอบ โอเค ชอบ แล้วไปถึงแล้วเราเพื่อนร่วมห้องเราอะค่ะ ลองเล่าหน่อยบรรยากาศให้น้องๆได้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อจริงๆเนี่ยอันหนึงที่เข้าไปก็พูดตามตรงน่าจะประมาณเดือนแรก2 เดือนแรกคือเชลช็อกอะ ยังไง คือ บ้างยังไงบ้าง เชลช็อกก็คือแบบเราไปถึงเนี่ยโอเคก็ไม่รู้รุ่นเรานะผมจบปี 2000 ค่ะ รุ่นเราก็มีคนไทย4 คนอ่ะ ค่ะ ก็คือมีผมอีก3 คนแต่ละคนหนึงเป็น King Scholar พี่แอ โอ้ น โห อ่ะฮะ โอเค ทุนคิงจากประเทศไทย ทุนคิง อ่ะค่ะ ตุ๊กตอนนี้ก็คือเป็นก็ทุนเหรียญทองก็คือเหรียญทองจุฬา ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเป็น อาจารย์ ไม่ก็ทำอยู่แบงค์ชาติ ค่ะแบงค์ชาติ ะ โอเค ค่ะ แล้วอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าตับทายาทของ Seal National ค่ะ ทำ Panasonic ค่ะ ก็คือเหมือนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นแต่ว่าพอเราเข้าไปถึงคลาสเมทแต่ละคนเนี่ยทุกคนมันเหมือนแบบ exceptional หมดเลยเข้าใจปะคนหนึ่งที่เจอที่มันมีอะไรนะเรียกว่าเป็นแคมปิ้งทริปก่อนที่เรียนเนาะที่ทำความรู้จักชื่อจิมหรืออะไรนี่แหละ ค่ะ ตอนนั้นไปถึงก็คือเพื่อนๆที่ไปเนี่ยก็คือคนเข้ามาคนนึงก็คือเป็นนักแข่งรถ Formula F1 คนหนึ่งเป็น survivor จากแคมป์ในแอฟริกาเป็นอ ค่ะ อฟเฟนที่แบบคือถีบตัวขึ้นมาเองอะไรเงี้ยแต่ละคน ค่ะ ที่เราเห็นแบบไอ้ห่าคนหนึ่งคนหนึ่งอะไรนะตาบอด ค่ะ แต่เรียนท็อปของเป็นเก่งที่สุดในรัฐของอะไรนะเท็กซัสอะไรเนี่ย ค่ะ คือเราเชลช็อกตรงที่โอ้โหแม่งแต่ละคนแม่ง เก่งอ๋อ เรามาทำอะไรที่นี่ โอเค ตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่คะตอนที่พี่เรียน MBA ตอนนั้นอายุ27กว่าครับ น่าจะอายุน้อยในคลาสด้วยไหมเนี่ย ก็น้อยคือคนอายุน้อยสุดน่าจะเป็นเจ้าตุ๊กก็คือ ค่ะ เพื่อนผมที่อยู่แบงค์ชาติตอนนี้เขาอายุ26 ค่ะ ผมก็ใกล้ๆแต่ก็มีครับมีแบบ25อะไรพวกนี้ก็มี แต่ส่วนใหญ่เลย average age จะอยู่ที่ประมาณ30 ใช่เนาะเขาก็ 29-30 ค่ะ ก็ แต่ คือ ตอนนั้นเขา require แค่ทำงานแค่3 ปีไง เราทำงาน3 ปีปุ๊บเราก็สมัคร ไปเลยสมัคร เพราะว่า เลย เพื่อนมันก็บอกให้มึงก็อะไรเงี้ยเราก็งูปลาทำตามเข้าไป ค่ะแล้ว MBA ให้อะไรกับชีวิตเราบ้างคะตอนนั้น MBA อย่างหนึ่งที่ทำก็คือมันเปิดโลกให้เห็นว่าเฮ้ยอาชีพมันมีอะไรบ้าง เพราะตอนนั้นเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเราจะมองเห็นว่ามันมี profession อย่างเช่น medical profession ค่ะ เป็นหมอ ค่ะ เป็นทนาย ค่ะ ใช่ไหมครับจะเห็นอย่างนั้นอะแต่เรายังไม่เห็นไปโลกของ business ตอนนั้น ค่ะ ที่เปิดโลกให้เราเห็นว่าเฮ้ยตอนนั้นที่แบบตอนนี้ไม่น่าใช่ละแต่ตอนนั้นที่ฮิตสุดนะมันจะมี consulting ค่ะ กับ investment banking ซึ่งเราไม่เคยรู้ว่าสองอันนี้แม่งมีด้วย แล้วนอกนั้นก็คือมีบริษัทแบบมาวิคูละพวก GE เมื่อก่อน ค่ะ Enron ดังเยอะแยะทุกก็คือ ค่ะ top Fortune 500มันก็คือมาหมด แต่ตอนนั้นที่สังเกตเลยก็คือเห็นว่ามันมีแบบธุรกิจที่เขาเรียกอะไรนะเป็น service business ที่เป็นค่อนข้าง high value แล้วก็หลักๆเลยที่เป็นส่วนผสมที่ใช้เนี่ยก็คือมันสมองใช่ป่ะ intellectual property ค่ะ ideas อะไรพวกอย่างเงี้ยซึ่งว่าแม่งเจ๋งดีว่ะ ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเปิดโลกให้เห็นเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเรามองเฉพาะเป็น professionals
พวก product ค่ะ ผลิตขายแล้วพอเราเริ่มเห็น service industry แล้วพวกอะไรพวกเนี้ยซึ่งก็เปิดตาครับแล้วเพื่อนร่วมห้องของเรานี้แบบ support เราไหมคะไออันนึงที่ Kellogg น่าจะดังเลยก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะเป็น collegial community คือทุก assignment ของ Kellogg 90% ก็คือเป็น team assignment หมดเลยค่ะก็คือเกรดของคุณส่วนใหญ่ขึ้นไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคุณคนเดียวขึ้นอยู่กับเพื่อนทุกครั้งแทบทุกครั้งแทบทุกงานซึ่งอันนี้มันก็เลยทำให้แบบเหมือนกับอะไรเงี้ยก็มีการแบบเขาเรียกอะไร support ซึ่งกันและกันแหละเพราะต้องทำงานเป็นทีมค่ะเอาล่ะหลังจากที่เรียนจบ MBA แล้วก็ต้องมีบริษัทหลายบริษัท offer งานให้แน่ๆเลยไปไหนต่อคะเนี่ยอันนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะว่าระหว่างถ้าเรียน MBA ที่อเมริกาเนี่ยระหว่างปี1กับปี2มันจะมี summer internship ค่ะโอเคผมได้ summer internship ที่ Morgan Stanley ว้าวก็ไปทำที่สิงคโปร์กลับมาสิงคโปร์เลือกเหรอคะหรือว่ายังไงคะด้วยความบังเอิญใช่เพราะว่าเลือกโอเคเลือกด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเขาก็เหมือนกับเกินไซโคเราเฮ้ยถ้านายไปแบบที่สิงคโปร์เนี่ยตอนนี้เขาขาดคนประเด็นคือถ้านายไปโอกาสที่นายจะได้ full time offer เยอะขึ้นนะเขาไซโคอะไรอย่างเงี้ยคือประเด็นของไอ้ตัวนี้เนี่ยที่เล่าให้ฟังเรื่อง summer internship ส่วนใหญ่เนี่ยคุณทำ summer internship เพื่อที่จะได้ offer ว่าหลังจากคุณจบเนี่ยคุณได้งานแล้วคุณก็เอาตรงนั้นเนี่ยไปดูว่าคุณอยากทำงานอย่างอื่นหรือเปล่าแล้วก็ยังไงเพื่อsecureงานเพื่อปี2จะได้ไม่ต้องเครียดมากโอเคก็ทำ summer internship อยู่3 เดือนแล้วก็3 เดือนจบปุ๊บเนี่ยก็ได้ offer ก็คือได้ offer ว่าปีหน้าหลังจากอยู่จบเนี่ยกลับมาทำงานที่ Morgan Stanley นิวยอร์กครับโอ้โหครั้งแรกที่เราได้ลงสนามจริงอะค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะก็ shell shock เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมตรงที่ว่าสิ่งที่เรียนมาใน finance class 3ไอ้ trimester ที่ผ่านมาหาแบบใช้ได้บ้างแหละแต่ส่วนใหญ่คือมันไม่ใช่อ่ะคือมันแบบไอ้ practical application มันอีกอย่างหนึ่งแต่ตอนนั้นก็เขาเรียกอะไรนะอันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าที่สอนเราว่าเรารู้จักใครก็ได้อันนี้คืออันหนึ่งเพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยตำแหน่งคือเป็น associate เนาะassociate ก็คือจะอยู่ตรงกลางคนที่เป็น support สุดก็คือ analyst แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนเราเข้าไปเนี่ยภายในพับสัก24 ชั่วโมงผมรู้แล้วว่าต่อให้กูเป็น associate กูรู้น้อยสุดว่ะเพราะพวก analyst แต่ละคนเนี่ยคืออาจจะทำงานที่นั่นปี2 ปีแล้วเป็นเด็กหัวกะทิที่จบมาจากท็อป 10ของโลกไม่ใช่ของอเมริกาของโลกซึ่งกว่าจะมาทำรุ่นนั้นนะแล้วสิ่งหนึ่งก็เกิดขึ้นก็คือว่าผมก็ใช้เวลาอย่างอะไรที่ไม่รู้อย่างเงี้ยคือตอนนั้นต้องเรียนทำ financial model เนาะไม่รู้ทำยังไงก็ตอนนั้นมีคนไทยที่นั่นคนหนึ่งที่ทำอยู่ชื่อโสพลถ้ามึงดูอยู่ก็ shout out to you โสพลตอนนั้นน่าจะเป็นหนึ่ง analyst ที่ financial model น่าจะเก่งที่สุดใน Morgan Stanley สมัยนั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่ามึงทำยังไงก็คือแบบไม่ต้องอะไรหรอกเขาทำถึงมาตี 3เราก็นั่งข้างๆทำตี 3ก็นั่งดูเขาว่าทำยังไงขนาดนั้นเลยนะใช่เพราะว่าผมต้องใช้ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาสั่งให้ผมทำว่าอีกอาทิตย์หน้าผมต้องส่งเนี้ยให้มึงทำยังไงวะก็นั่งดูอะไรที่สำหรับผมนะอะไรที่ลอกได้ก็ลอกอะไรที่ขโมยได้ก็ขโมยอะไรที่ใช้ได้ก็ใช้เพราะความรู้คือมันยังไงอ่ะมันไม่จำกัดเนาะก็คือสำหรับผมก็ส่วนหนึ่งก็นักลอกเรียนแบบแล้วก็ขี้ขโมยแต่ขโมยความรู้ก็คือไปนั่งกับมันอย่างนั้นในช่วงเวลานี้เราอยู่ใน Wall Street เนาะของนิวยอร์กทั้งสิงคโปร์ทั้งนิวยอร์กเหมือนกันculture เหมือนกันเป๊ะเลยคือทุก investment bank ถ้าเป็น Bulge Bracket นะ Bulge Bracket Goldman Sachs Morgan Stanley เมื่อก่อน Lehman อะไรก็ตามเนี่ย JP Morgan พวกเนี้ยevery office same culture ค่ะพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า culture ของการเป็นแบบคนที่ทำงานในสายการเงินเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างความ stress หรือความเครียดมันเป็นยังไงโอเคอันนี้คือสมัยนี้ไม่รู้นะเพราะว่าสมัยนี้นี่มัน2025มันผ่านมาเยอะนี่คือช่วงสมัยนั้นน่าจะ2000ถึง2005แล้วกัน2000ถึง2005ประมาณ20 ปีที่แล้วสมัยนั้นเนี่ยถ้าเป็น ASO หรือ Analyst ค่อนข้างอยู่ใน IB M&A Corporate Restructuring อะไรก็ตามเนี่ยอยู่ใน IB Bulge Bracket อาทิตย์หนึ่งคุณก็ทำงานประมาณ80ถึง100 ชั่วโมง easy
โอ้โห easy ค่ะ คุณใช้เวลาก็คือคุณไปถึง8 โมงคุณอาจจะไม่ได้กลับบ้านจนถึงตี 1 ตี 2 ตี 3ไม่เป็นไรแต่ส่วนหนึ่งก็คืออย่างนั้นเนี่ยถ้าสังเกต Analyst Asso สมัยนั้นก็จะมีผ้าห่มกับหมอนอยู่ในเก๊ะใหญ่แล้วก็จะมีเสื้อผ้าแขวนอยู่ในล็อกเกอร์ในยิมชั้น7หรือชั้นอะไรก็ตามที่เขามียิมเพื่อที่แบบถ้าไม่ต้องกลับบ้านก็อาบน้ำนอนใต้โต๊ะแล้วก็ไปอาบน้ำวันรุ่งขึ้นไปพรีเซนต์อะไรเงี้ยต้องเป็นคนที่แบบคืออะไรอ่ะชอบสเตรสมั้งชอบสเตรสเนาะชอบดีลกับสิ่งเหล่านี้ใช่เป็นคนที่แบบคือไม่แบบอะไรนะโดน pressure ไม่คือแบบคือไม่แคร์เวลา break โดยที่โดย stress อ่ะคือต้องชอบ stress พร้อมสู้ใช่ต้องชอบมันเลยกันแต่อันนึงที่ได้จากประสบการณ์นั้นจริงๆแล้วก็มันก็เป็นการปูพื้นฐานที่ไปทำอะไรต่อไปได้เยอะเพราะคือยังไงอ่ะอันนึงที่ผมเพิ่งอธิบายไปใช่ไหมว่าช่วงนั้นเนี่ยทำงาน 80-100 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ใช่ค่ะโอเคคุณสะสมนั้นมาประมาณ3 ปี 4 ปีเนี่ยชั่วโมงบินเท่าไหร่แล้วล่ะโอ้โหเยอะมากนั่นแหละคือที่ทำให้แตกต่างตรงที่ว่าพอออกไม่รู้หลังจากที่ออกมา30 กว่า31 32เนี่ยชั่วโมงบินของเราในการทำเกี่ยวกับ finance จริงๆเนี่ยถ้าเกิดมากับหลายๆคนที่ไม่ได้ผ่านตรงนั้นมาก็รู้เยอะกว่าเนาะก็เห็นมาเยอะกว่าถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นอะไรใน finance ใหม่ๆเลยอันนี้จริงๆค่ะผมไม่ได้พัฒนามาขนาดนั้นหรอพี่อยู่ในช่วงของsubprime crisis ใช่ไหมคะเล่าหน่อยพี่ช่วงนั้นคือแปลกตรงที่ว่าตอนที่ทำ rotation ที่ช่วงปี 2000 เนี่ยใช้เวลา6 เดือนอยู่ในเขาเรียกอะไรนะในแผนกหนึ่งที่ชื่อว่า securitized product โอเคทำCMBS collateralized mortgage backed security กับ CLO collateralized loan security หมายความว่าเอาพวกคาร์โลนเอาเครดิตคาร์ดโลนมายำกันแล้วก็ซอยแล้วก็ขายคนสิ่งหนึ่งที่เรียนรู้จากตรงนั้นก็คือว่า financial structuring มันเขาเรียกอะไรนะช่วงนั้นเป็นช่วง innovation ก็คืออะไรที่แบบคนยอมเสี่ยงกับ innovative product ตอนนั้นแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่เรียนรู้นะ aftermath ด้วยซ้ำก็คือว่าคนเชื่อโมเดลมากเกินไปอันนี้คือสิ่งที่เรารู้เพราะว่าแล้วสิ่งที่เราที่รู้เลยก็คือเรานั่งตอนนั้นก็คืออยู่ในนั้นเราก็นั่งข้างๆก็ไปเหมือนกันตอนตี 1ไปนั่งข้างๆกับคนที่ทำโมเดลตรงนี้อยู่อ่ะซึ่งเขาทำโมเดลของเขานี่คือแบบล้ำมากเราไม่เข้าใจเราใช้ Excel เนาะเขาไม่ใช้ Excel อ่ะเขานั่งโปรแกรมของเขาตอนนั้นเขาใช้ C++ กับ Fortran อะไรของเขาอ่ะแล้วเขาก็จะมาชี้ให้ดูแล้วก็มานั่งแต่คนนั้นเนี่ยน่าจะเป็น PhD อายุ22ค่ะ PhD จาก Oxford อะไรเนี่ยก็คือแบบเขาจะ hire genius มาทำพวกนี้แต่ประเด็นก็คือเขาก็จะชี้ให้ดูว่ามัน assumption พวกเนี้ยแต่อันนึงที่ตอนนั้นเรายังอาจจะไม่ได้ question มากแต่เขาแจ้งให้ทราบเราก็รู้บอกโอเคทุกอย่างเนี่ยหลายๆอันมันขึ้นอยู่กับ assumption ตรงนี้ว่าหลักๆเลยของ subprime mortgage ก็คือว่าคนเนี่ยถ้าเกิดถึงเวลาเนี่ยยังไงก็จะหยุดจ่ายค่าบ้านเป็นเรื่องสุดท้ายจะทิ้งทุกอย่างก่อนแล้วยังไงก็ต้องจ่ายค่าบ้านซึ่งพอถึงซับไพรม์ไม่จริงใช่ไหมครับก็คือคนมันก็คือหยุดจ่ายค่าบ้านอ่ะกูไม่สนคือเอาเงินไปต้องกินข้าวต้องค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นมันก็คือเป็น collapse ซึ่งมันเป็น assumption ที่เขาแปลมันเป็นตัวเลขแต่มันเป็น assumption ที่อย่างว่าเนาะassumption ที่ทำให้ทุกอย่าง crumble ค่ะพอจะสรุปให้คนรุ่นใหม่ได้ฟังได้ไหมคะว่า subprime crisis เกิดจากอะไรsubprime โอ้โหมันก็เยอะเนาะsubprime crisis เกิดจากเขาเรียกอะไรนะการที่เราเอาทรัพย์สินหนึ่งไปซอยย่อยๆเป็นหลายๆชั้นแล้วก็เอาพวกชั้นนั้นเนี่ยแยกส่วนโดยที่บอกว่าบ้านก้อนหนึ่งเนี่ยคุณสามารถเอาหนี้เนี่ยเป็น Triple A ไม่มีโอกาส default เลยDouble A อะไรเรื่อยๆจนซื้อตรงเนี้ยคุณทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดทุกอย่างมัน work perfect ทุกคนก็ได้กำไรก็คือสามารถเอา security หนึ่งทรัพย์สินหนึ่งไปซอยได้แบ่งความเสี่ยงได้โดยที่บอกว่าเพราะ assumption ของเราตรงที่ว่ายังไงเนี่ยคนแม่งก็ไม่หยุดจ่ายเพราะถ้าเกิดจ่ายไม่ได้ก็
ก็จ่ายแค่ครึ่งเดียว A ก็ยังโอเคจ่ายครึ่งเดียวไม่ได้ก็จ่ายแค่เศษ1/4 Triple A ก็ยังโอเคนั่นคือ assumption ไงแต่ประเด็นก็คือว่าเขาไม่ได้คิดว่าอยู่ดีพอไม่มีกูหยุดจ่ายหมดปุ๊บหายไปหมดเลยแค่นั้นแหละแล้วตอนนั้นกระทบกับงานเราด้วยไหมคะตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้กระทบมากเพราะว่าผมออกมาจากแผนกนั้นแล้วไปทำแผนกM&A ครับก็ไปทำ Biotech M&A กับ Tech M&A แล้วตอนนั้นก็คือเริ่มอยู่ที่ Silicon Valley ละที่กระทบจริงๆเนี่ยน่าจะตอนนั้นอ่ะคือเป็นไอ้ .com bust อันนั้นอ่ะeffect เพราะตอนนั้นคือยังไงนะตอนนั้นคือทำอยู่ใน Biotech Banking ก็คือทำพวก IPO กับM&A ให้กับบริษัทที่ทำ medical device เนาะทำพวกโปรแกรม biotech ทำพวก gene sequencing อะไรพวกอย่างเงี้ยเพราะว่า background เราก็มาทางนี้ก็ทำแล้วอยู่ดีๆก็คือพอไอ้ .com bubble มัน bust เนี่ยทุกอย่างก็เป็นโดมิโนเนาะ .com มัน bust 2 ปีก่อนหน้านั้นแล้วมันก็มาเรื่อยๆพอมาถึง biotech มาถึงไอ้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยงานเราก็หายหมดเลยคือตอนนั้นก็มี2ช้อยก็คือว่าอยู่จะออกไปหรืออยู่จะย้ายไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงตอนนั้นเขาจะย้ายไปฮ่องกงเพราะฮ่องกงขาดคนโอเคตอนนั้นเลือกอะไรฮ่องกงเพราะว่าก็ยังไม่อยากตกงานโอเคยังไม่อยากตกงานตอนนั้นโอเคเพราะอะไรเพราะว่ากู้เงินมาเยอะอย่าลืมยังจ่ายหนี้ไม่หมดยังมีหนี้เรื่องชำระเขากู้ตอนไปเรียนแคลอก็กู้เงินมาพอสมควรค่ะโอเคตอนนั้นแบบได้เดินทางอีกแล้วเนี่ยเดินทางไปฮ่องกงตอนนั้นฮ่องกงกับซิลิคอนแวลลีย์ต่างกันมากมายขนาดไหนยังไงปรับตัวยังไงบ้างคะก็ไม่ต่างเลยไอออฟฟิศ culture ไม่ต่างนะแต่ว่า culture ข้างนอกต่างแน่ๆคือที่แน่ๆก็คือว่าตอนที่อยู่ไอเมนโลพาร์คไอนั่นเนี่ยทุกอย่างมัน wide open นะสีเขียวเยอะอะไรเงี้ยไปอยู่ฮ่องกงทุกอย่างมันแคบลงนะคืออพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ราคาเท่ากันเราเคยอยู่เบด2ห้องนอนตอนไปอยู่นั้นไปอยู่สตูดิโอมองไปเห็นแต่ตึกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทุกอย่างมันแออัดมากขึ้นเรื่องของสภาพแวดล้อมด้วยกันภาษาก็อีกอย่างนึงแต่ว่าอังกฤษก็พอถูกพอไทยเนาะที่นั่นคนที่นั่นแต่จริงๆแล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ที่ออฟฟิศก็ไม่ค่อยแตกต่างโอเคทำอยู่นานไหมคะทำอยู่ที่นั่นประมาณเกือบปีมั้งครับค่ะแล้วบินไปไหนต่อคะไม่ครับก็ตอนที่อยู่ฮ่องกงเราก็คือส่วนใหญ่งานของเราก็จะไปเมืองจีนแล้วก็ไต้หวันหลังๆก็คือจะไปไต้หวันเยอะเพราะว่าตอนนั้นมีเกี่ยวกับทำไอ้ banking M&A กับตอนนั้นเนาะแล้วก็ credit card company M&A ก็ทำตรงนั้นเยอะหลังจากนั้นก็พอผ่านมาเกือบปีก็ยังไงนะก็เจออีก crisis นึงตรงที่ว่างานแม่งหายหมดคราวนี้เขาก็เริ่มแบบคัดคนออกแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคัดคนออกน่าจะประมาณ 70% ค่ะผมก็เป็น1ใน 70% ที่โดนคัดออกเพราะเขาบอกโอเคต้อง purge ละตอนนั้นรู้สึกไงคะพี่เราเฟลไหมหรือว่าเราเยียวยาตัวเองยังไงอ่ะคือยังไงนะไม่เป็นคนที่ไม่เคยโดนไล่ออกนั่นน่ะสิแต่นี่มันไล่ออกแต่ประเด็นก็คือแต่อันนึงที่ตอนนั้นเนี่ยอารมณ์แรกเลยก็คือโมโหนั่นคือเป็นส่วนใหญ่เป็นอารมณ์แรกของเราแต่ก็พอไอ้ตัวนั้นหยุดปุ๊บก็มานั่งดูว่าคือเราก็ดูว่าเฮ้ยคนที่โดนคัดออกเหมือนกันไอ้หามึงโคตรเก่งเลยมึงคัดออกก็คือดูแต่ละคนนะแต่ละคนในคัดไอ้เหี้ยมึงโคตรเก่งเลยมึงคัดมึงออกได้แต่ว่าคนที่อยู่เนี่ยแบบไอ้เหี้ยมึงอยู่ได้ยังไงวะเงินเดือนน้อยกว่าไหมไม่ใช่ politics หรอ politics พอตอนนั้นผมเริ่มเข้าใจว่าไอ้หาต่อให้เป็นแบบเป็น brain factory เอาหัวกะทิมารวมกันแต่ในที่สุดแล้วคนเก่งๆกันก็คือ proof of work มันก็ถึงได้ถึงระดับนึงอะวะพอถึงจุดนึงมันก็ต้องเล่น politics เก่งหรือว่าต้องมี proof of stake ค่อนข้างไอ้นั่นเพราะว่าถึงจุดนึงก็ไม่ blame เขานะเพราะว่าระดับนั้นเนี่ย business มันไม่เพียงแต่เป็นแค่เรื่องของ knowledge หรือเรื่องของ idea มันเป็นเรื่องของ trust แล้วพอ trust เนี่ยมันคือ relationship คือมันจะสังเกตอย่างหนึ่งว่าในบริษัทพวกนี้เนี่ยมันจะมีกลุ่มที่ทำงานกับกลุ่มที่เข้าหาลูกค้า relationship manager พวกนี้จะไม่แปลกที่จะเห็นแบบรูปนักการเมืองรูปอะไรเข้าไปอยู่เยอะเพราะว่าคือจะเป็นแบบมี connection ดีไงพอเราคือมันก็ทำให้เรา realize นะว่าคือ proof of work ในองค์กรเนี้ยก็ถึงระดับนึงแหละเพราะเฮ้ยมึงโคตรเก่งทำไมใช่ป่ะนั่นแหละแสดงว่าก็เป็นทุกที่ทั่วโลกเป็นทุกที่ทั่วโลกถึงระดับนั้นละเพราะว่าถึงจุดหนึ่งพอมันกลายเป็นเรื่องของ trust กับ relationship ปุ๊บเนี่ย
เขาก็ต้องเลือกคนที่เฮ้ยมึงมีคอนเนคชั่นใช่ป่ะต่อให้มึงไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาคนเก่งๆไปทาบกับมึงแค่เขาเปิดประตูต้อนรับมึงก็พอละคือถ้าเป็นได้ตำแหน่งนั้นไม่โคตรดีเลยเพราะไม่ต้องใช่ไหมไอเดียคือโทรหาให้ผมจะมาเจอคุณแล้วเดี๋ยวผมพาคนไปพรีเซนต์มันก็มีคนอย่างนั้นโอเคแล้วตอนนี้เริ่มใกล้ประเทศไทยขึ้นมาแล้วนะใช่กลับมาประเทศไทยครับแล้วสุดท้ายก็กลับมาที่ไทยไหมคะกลับมาที่ไทยค่ะครั้งแรกกลับมาไทยตัดสินใจทำอะไรที่ก่อนที่ตอนที่ออกมาจากตรงนั้นเนี่ยก็มีเขาให้ notice period ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมครับระหว่างเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็หางานไปหาก็คือส่ง resume นะคะที่ไทยไม่ครับก็คือผ่านไอ้ recruit คือตรงนั้นคือ Morgan Stanley ไม่ว่าจะว่ายังไงเขาเนี่ยเขาดีอย่างตรงที่ว่าเขามี offboarding ตรงนั้นด้วยเขามี recruitment agency คอยช่วยเราแต่คือเหมือนกับถึงจุดหนึ่งก็คือโอเคอยู่ไม่ใช่ปัญหาของไอแล้วอยู่ปัญหาของเขาโอเคก็ผ่าน recruit ก็มีคนติดต่อเข้ามาก็มีสัมภาษณ์ก็ได้งานที่ไทยพอดีเพราะตอนนั้นเนี่ยที่ไทยมีเขาเรียกอะไรนะบริษัทหนึ่งที่เป็นกองทุน private equity ชื่อ Delta นะครับบริหาร AEIF Asia Equity Investment Fund ประมาณ$300 ล้านไอเดียของเขาก็คือทำ private equity ลงทุนในบริษัทที่ทำเกี่ยวกับสาธารณูปโภคโรงงานที่ทำเกี่ยวกับสาธารณูปโภคหรือว่าโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับสาธารณูปโภคซึ่งเราก็ทำเกี่ยวกับตรงนั้นมาเพราะเราถนัดจากพอมาถึงจุดนั้นเราพอจะถนัดเรื่อง project finance ซึ่งไม่ค่อยมีคนถนัดสักเท่าไหร่ก็เข้ามาทำที่นั่นนั่นก็คือเป็นงานแรกนั่นงานที่2ที่ไทยเพราะจำได้ใช่ไหมงานแรกก็คือจาก UCLA ที่มาทำที่แอมนี่งานที่2กลับมาที่ไทยครับว้าวแล้วก็อยู่นานเลยไหมคะDelta อยู่ได้ประมาณ2 ปีแล้วก็กองทุนก็ปิดไปเพราะคือลงทุนหมดละแล้ว raise fund ใหม่คือเขาตอนนั้นผู้บริหารกองทุนเขาพยายามraise fund ใหม่หมายความว่าระดมทุนใหม่ก็ระดมทุนได้ไม่ถึงที่เขาตั้งไว้เขาก็เลยปิดฟันโอเคครับตอนนั้นก็ไม่มีงานละจากนั้นทำอะไรต่อคะนี่กำลังจะถามว่ามาอยู่ในวงการบิตคอยได้ยังไงเนี่ยยังไม่ถึงตอนนั้นเลยเนี่ยยังไม่ถึงโอเคยังไม่ถึงเพราะตอนนั้นโอเคบิตคอยยังไม่เกิดใช่ไหมครับบิตคอยเกิด2008นี่ยังไม่2008เลย2008เลยยังไม่2008เลยอันนี้น่าจะ2004อยู่มั้ง2004 2005ยังไม่2008เลยแต่ก็มาแล้วนะมากลับมาไทยแล้วนะตอนนั้นกลับมาไทยแล้วแล้วก็ยังอยู่ในวงการแบงกิ้งเรื่อยๆใช่แต่พอหลังจากที่เจ้าตัว private equity fund ปิดไปเนี่ยก็ก่อนที่จะปิดผมก็สมัครงานไปเนาะก็ได้งานที่ก็เรื่องงานไว้ก็ได้ออฟเฟอร์ที่ทำ private equity เหมือนกันที่ชิคาโกชื่อ AIG private equity ซึ่งเมื่อก่อน AIG ก็ค่อนข้างโอเคแต่ก็ประมาณสักน่าจะประมาณเดือนหรือ2 เดือนก่อนที่จะต้องไปนี่แหละที่ต้องไปแบบย้ายไปก็มีเพื่อนร่วมงานจากเจ้า Delta เนี่ยแหละมาบอกว่าเฮ้ยพอดีเจ้านายเก่าของเราเนี่ยเขาจะตั้งบริษัท Independent Advisory เขาเป็นผู้ก่อตั้งไอเป็นเขาเรียกอะไรนะแอสโซคนที่1อยู่มาเป็นอีกคนไหมเป็นผู้ก่อตั้งคนที่3เขาจะให้หุ้นไม่รู้ 10% มั้งตอนแรกเราก็คือเราก็ไม่รู้จักคนนี้เนาะรู้จักแต่เพื่อนเราแต่เพื่อนเราก็ตอนนั้นก็เป็นเพื่อนที่คือรู้ความสามารถของเขาเขาเป็นคนเก่งเราก็ตอนแรกก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนก็ขอเจอก่อนว่ายังไงคือเคยคนที่แล้วคนเนี้ยที่มาเป็นผู้ก่อตั้งแล้วมาที่เราไปทำงานด้วยก็มีผลกระทบเยอะกับชีวิตเราสอนเราเยอะมากชื่อคุณกายคือเราเคยเจอคุณกายแล้วล่ะประมาณ 2-3 รอบเพราะเขาเคยเป็นผู้ก่อตั้งของกองทุนที่เราทำงานแล้วเขาออกไปก่อนตอนเราเข้าไปเขาออกไปละแต่บางทีก็แวะมาอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ครั้งนี้ก็มานั่งเขาเหมือนกับสัมภาษณ์เราแต่ที่เขาสัมภาษณ์เราก็คือสไตล์กายเนาะง่ายๆก็คือแบบไอจะกำลังกินกาแฟไอจะไปดูบุหรี่ป่ะโอเคไปดูบุหรี่ด้วยซื้อกาแฟแก้วนึงก็น่าจะคุยกันประมาณ45 นาทีที่ข้างนอกของ Emporium ระหว่างดูบุหรี่อยู่แล้วก็ตกลงว่าโอเคเดี๋ยวมาทำด้วยก็เขียนอีเมลบอก AIG ว่าไอไม่มาไปละจะไม่ไปชิคาโกละไม่ไปเพราะว่าไม่รู้ว่าคือส่วนหนึ่งเพราะทำไมเพราะที่พอเริ่มอธิบายได้ก็คือว่าสิ่งที่คนนั้นพูด
ทำไมเราเชื่อหรือว่าทำไมเนี่ยแต่ว่าเขาอาจจะเป็นเพราะว่าความกระจ่างของความคิดกับไอเดียเขามีไอเดียเขามีวิชั่นแล้วเขาสามารถพูดวิชั่นได้ชัดเจนมากค่ะแล้วเขาพูดให้เราฟังว่าโอเคเราจะทำอะไรคือชัดเจนคือไม่ได้แบบเป๊ะๆนะแต่คือให้เราเห็นภาพได้ค่ะแล้วเขาบอกว่าที่เหลือก็คือประมาณว่าเราก็ต้อง bet on myself อ่ะก็คือมีแค่3คนคือไม่รู้ว่าถ้าบริษัทไปได้ไม่ได้มันมีแค่3คนที่มองไปซ้ายมองไปขวาก็หนึ่งในนั้นแหละแล้วบริษัทตอนนั้นกลุ่มลูกค้าของเราคือใครอะคะบริษัทที่ตั้งขึ้นชื่อ Imprimis กลุ่มลูกค้าตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นบริษัทส่วนใหญ่น่าจะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าต่างประเทศหรือในเมืองไทยที่ต้องการทำ cross border M&A ต้องการซื้อทรัพย์สินที่ไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเองก็คือเพราะเราต้องหาลูกเล่นนะเนาะเพราะเราโอ้โหแบบทำธุรกิจไทยล้วนแม่งก็ต้องแข่งกับแบงก์ไทยเราสู้ราคาเขาไม่ได้ทำธุรกิจที่แบบในประเทศแบบin country ล้วนที่แบบสิงคโปร์เวียดนามอะไรเงี้ยก็แข่งกับ local นั่นไม่นั่นแต่ cross border เนี่ยประเด็นก็คือว่าตั้งบริษัทมาเพื่อมาแข่งกับ M&A department ของพวก Goldman Sachs Morgan Stanley สมัยนั้นซึ่งพวกนั้นเนี่ยเขาจะมีฐานอยู่ที่ไม่ฮ่องกงกับสิงคโปร์ค่ะแล้วก็คือมีอะไรไม่ว่าประเทศไหนเนี่ยก็ส่งมาจากที่นั่นแต่สำหรับเราก็คือไอเดียง่ายๆก็คือแบบโอเคเราเป็น local Southeast Asian ค่ะเขาเรียกอะไรนะ advisor ค่ะพออยู่มาเมืองไทยเราเป็นไทยอยู่ไปเวียดนามเราเป็นคนเวียดนามเพราะอะไรเราก็มีพาร์ทเนอร์อยู่ที่นั่นมี associate อยู่ที่นั่นที่เป็นคนเวียดนามที่ดีกว่าตรงนั้นเลยค่ะก็คือเป็นลักษณะเขาเรียกอะไรนะ regional service โดยมี localized expertise แล้วก็ชาร์จเงินน้อยกว่า 30%ค่ะครับอย่างโหดค่ะทุกคนค่ะหมายความว่าคนที่เคยทำงานแบบในวงการเนี่ยแล้วก็แบบออกมาเปิดธุรกิจของตัวเองแล้วก็แข่งกับบริษัทเป็นอะไรที่แบบแต่คุณกายเขาเป็นคนริเริ่มนะครับเราแค่เป็นคนเข้าไปช่วยเขาด้วยกันเพราะว่าตอนนั้นเขาต้องการลูกมือเนาะก็คือเขามีมือขวาแล้วเขาต้องการมือซ้ายสมมติแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างคะตอนนั้นผลประกอบการดีไหมคะจากประสบการณ์ก็โอเคนะครับเพราะว่าคือ Imprimis เนี่ยจาก3คนที่กรุงเทพโตมาเป็นบริษัทที่มี3สาขาสาขากรุงเทพสาขาบรูไนสาขาสิงคโปร์บริหารกองทุนให้กับรัฐบาลบรูไนแล้วก็มีก็เนี่ยครับก็คือมีถึงจุดหนึ่งเราน่าจะอยู่พนักงานอยู่ที่ประมาณ30กว่าคนมั้งใน3ประเทศแล้วก็ดีแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยตอนนั้นผู้ถือหุ้นใหญ่2คนก็คุณกายแล้วก็พอผ่านไปอีกปีนึงก็จะมีคนหนึ่งที่เป็นซีเนียร์พาร์ทเนอร์เข้ามาซื้อหุ้นอีกคนหนึ่งพอทำไป 3-4 ปีเขาก็ไม่เห็นตรงกันก็คือเหมือนกับแยกทางเลยกันแยกทางแล้วเราไปไหนต่อแยกทางก็คือเราเลือกไปกับกายเพราะว่าประมาณว่ามีอยู่3ออฟฟิศใช่ไหมออฟฟิศบรูไนปิดคุณสตีฟคุณเอาออฟฟิศสิงคโปร์ไปเราเก็บออฟฟิศไทยก็อยู่ต่อคุณกายแต่พอครั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนชื่อบริษัทก็มาทำเป็นเหมือนเดิมครับก็คล้ายๆเดิมแต่ชื่อก็เปลี่ยนเป็น Kronos Advisory ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่จอร์จก็ยังบริหารอยู่แต่ตัวนี้เนี่ยเราก็จากหุ้นเล็กเราก็เริ่มขยับหุ้นขึ้นมาละใช่ไหมฮะก็คือเมื่อก่อนเราอาจจะถือ10ตอนนี้ก็25ละกาย50จอร์จ25ผม25เวลาผ่านไปนิดนึงกายเขาต้องการเกษียณระหว่างนั้นเราก็ทำงานไปเรื่อยครับก็ยังมี advisory ให้กับรัฐบาลบรูไนทำให้กับบริษัทในไทยเรื่องเทเลคอมทำให้กับ power sector ในอินโดทำให้กับ alternative energy ในมาเลอะไรเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆแต่ก็ถึงพอเขาเกษียณก็ผมกับจอร์จก็ถือ50-50ผมก็ซื้อหุ้นเขาจอร์จก็ซื้อหุ้นเขาแล้วก็ทำอีกแป๊บนึงก็เริ่มแบบคิดว่าพอแล้วหรือกันส่วนหนึ่งพอแล้วเพราะว่าถึงจุดหนึ่งน่าจะเป็นลักษณะวิสัยทัศน์ในมุมมองทางธุรกิจหรือกันครับผมกับจอร์จก็เห็นไม่ตรงกันแต่ก็ไม่เป็นไรก็ในเมื่อเห็นไม่ตรงกันก็เอายังไงถูกไหมฮะผมก็ exit ออกมาประมาณนั้นสุดยอดเลยคือเป็น EP ที่ฝ้ายรู้สึกแบบคุ้มค่าและขนลุกด้วยทุกครั้งเวลาเล่าอะไรให้ฟังนะคะแล้วก็อยากจะถามว่าเราผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการเงินนะคะในวงการการเงินมามากมายมาถึงตรงนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างคะ
จากวงการนี้เอาแบบเด็ด โอเค ๆทุกอย่างเป็นภาพลวงตา ทุกอย่างเป็นภาพลวงตา ใช่ ค่ะ แล้วที่คุณเห็นเนี่ยไม่ว่าอะไรเนี่ยมันโดนแต่งตัวมาหมดอะทุกอย่างในการเงินแล้วก็ถ้าคุณเชื่อมันแปลว่าคนที่แบบแต่งตัวมันเนี่ยแต่งตัวมันมาให้คุณพูดให้คุณฟังทำให้คุณเห็นเนี่ยเก่ง ค่ะ เขาเป็นนักมายากลที่เก่งเพราะทุกอย่างเป็นภาพลวงตาเอาอย่างนี้เลยกันเพราะโอเค example ว่าทำไมเพราะว่าแม้แต่ตอนที่เริ่มทำงานนี้เนี่ยเราเริ่มทำ financial model มันก็จะมีบรรทัดหนึ่งอะที่แม่งไม่เข้าใจทุกวันนี้แม่งก็ยังไม่เข้าใจก็คือแบบมันจะมีอันหนึ่งที่เป็นแบบ inflation rate ค่ะ ทุกอย่างมันต้อง inflate ทุกอย่างมันต้อง inflate ถามว่าทำไมใช่ไหมพอเรามาถึงไอ้ Bitcoin Standard Fear Stat เราถึงรู้ใช่ไหมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก Keynesian system แต่ตัวนี้เนี่ยโดนใส่เข้าไปในระบบงานให้ analyst ทำเพื่อที่จะไป support การตัดสินใจของ MD ในธุรกิจพันล้านหมื่นล้านแต่เฮียทำไมบรรทัดนี้แม่งไม่มีใครอธิบายได้แต่ก็ปล่อยผ่านมึงอย่าถามมากมึงต้องส่งพรุ่งนี้เช้าแล้วมึงจะถามทำเฮียเนี่ยเข้าใจที่พูดใช่ไหมครับเข้าใจ That inflation rate is still there in every financial model. There is a line called inflation or escalation or whatever the hell it is. นั่นคือ implied inflation rate ภายใต้ the Keynesian system. It makes its way into business planning. Okay. ซึ่ง okay. สรุปคือเลขอินฟลชันจริงๆแล้วมาจากไหนอะคะที่เขาคำนวณกันนะคะมันมีต้นตอที่ชัดเจนไหมในโมเดลไม่มีใช่ไหมก็คือมีตรงที่ว่าอันนี้คือแม่งแบบส่วนหนึ่งการทำต้องอธิบายว่าการประเมินมูลค่าบริษัทหรือกันหลายคนคิดว่าเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ครับเป็นศิลปะโอเคในไอตัวเลขนั้นนะให้ผมอธิบายง่ายๆก็คือ implied inflation rate คุณก็ดูว่าlast 3-year average last 5-year average คืออะไรคุณดู consensus forecast คุณทำ range แล้วคุณก็ตัดสินใจใช่ไหมครับคนที่ตัดสินใจได้ก็คือจะเป็น MD อะไรเงี้ยแต่พอมาถึงระดับที่ต้องตัดสินใจแล้วเริ่มมานั่งคิดดูตัดสินใจยังไงก็คือเป็นประสบการณ์โดยที่ทำอันนั้นแล้วประสบการณ์มัน objective หรือ subjective มัน subjective อะครับเพราะว่าในโมเดลของแต่ละเจ้าเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่มันไม่เท่ากันเป๊ะมันขึ้นอยู่กับใครมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคนที่ approve ไอ้ตัวเลขนั้นproof of stake where does it come from my head your head โอเคตอนนี้ถึงจุดที่ฝ้ายคิดว่าพี่จิมน่าจะตกผลึกกับชีวิตแบบมากๆพอสมควรนะเราแบบแล้วยังไงต่อคะพี่จิมโอเคตอนนั้นออกมาปุ๊บเนี่ยน่าจะปี2015โอเคตอนนั้นบอกโอเคจะเกษียณเว้ยโอเคจะเกษียณแล้วจะเกษียณนะขออนุญาตถามอายุตอนนั้นนิดนึงค่ะว่าอายุเท่าไหร่คะประมาณก็ได้ค่ะในหลักที่30กว่าหรือ40กว่าไม่40กว่าแล้วตอนนั้นน่าจะ40ต้นๆตอนนั้นพี่เขาอยากเกษียณแล้วพอเราอยากเกษียณเราต้องหาช่องทางแล้วล่ะแต่ไม่สำเร็จนะไม่สำเร็จเพราะอยากเกษียณแล้วก็น่าจะอยู่พยายามแบบใช้ชีวิตเกษียณอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าระหว่างที่ใช้ชีวิตเกษียณอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ทำไมแบบเขียน business plan ขึ้นมาสำหรับบริษัท crowdfunding เพราะเราตอนนั้นเนี่ยเราก็ลงทุนหลายอย่างเนาะส่วนนึงที่เราลงทุนตอนนั้นยังไม่รู้จัก Bitcoin เนาะเพราะยังไม่มาด้วย ตอนนั้นก็เราก็ลงทุน peer to peer lending อะไรเงี้ยเราก็แม่งธุรกิจนี้ก็มีเสน่ห์ของมันตรงที่ว่ามันตัดคนกลางออกอันนี้ไม่รู้มันเกี่ยวกับที่ว่าเรามาถึง Bitcoin หรือเปล่าตรงที่ว่าน่าจะถึงละน่าเมื่อก่อนวิธีที่เราอธิบายแบบ peer to peer lending ก็คือโอเคคุณไปแบบธนาคารเนี่ยมันมีแก็ปเนาะคนเอาเงินมาฝากเท่านี้ธนาคารเก็บเงินแล้วก็ปล่อยคุณเท่านี้แต่ถ้าคุณมาผ่านแพลตฟอร์ม crowdfunding peer lending ปิดแก็ปปิดแก็ปที่มีแก็ปก็คือเป็นฟรีนิดหน่อยไม่ใช่เยอะขนาดนี้แค่นั้นเองก็นั่นคือไอเดียก็ไม่รู้ทำไมอยู่ดีก็นั่นแหละถึงจุดหนึ่งก็นอนไม่หลับเลยกันก็คือคิดว่าต้องทำไอ้นี่แหละต้องทำไอ้ธุรกิจนี้ไม่งั้นจะนอนไม่หลับก็เลยตั้ง Peer Power ขึ้นมาปี 2016 หลังจากพยายามเกษียณอยู่ 3-4 เดือนเราไม่สำเร็จค่ะแล้วก็รันมาเรื่อยๆ Peer Power ใช่ครับก็คือแต่ตอนที่ตั้งก็แบบก็คิดว่าบ้านิดนึงนะเพราะว่า
ไปคุยให้กายฟังบอกว่าเฮ้ยเนี่ยกายเพราะตอนนั้นกายเขายังมีชีวิตอยู่กายก็คือแบบเฮ้ยกายไอจะตั้งบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอย่างเงี้ยpeer-to-peer lending crowdfunding นี่แหละโอเคฟังดูโอเคเนี่ยแล้วต้องมีแบบอะไรบ้างบอกมันต้องมีแบบใบอนุมัติหรือใบอนุญาตจากหน่วยงานรัฐบอกโอเคแล้วมีกฎหมายยังไม่มีแล้วมึงบ้าไปแล้วเขาตัวอย่างเงี้ยก็คือมันยังไม่มีกฎหมายก็คืออย่างแรกเลยตั้ง peer power ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปีแรกเลยเนี่ยประมาณสัก12 ถึง 15 เดือนเนี่ยก็คือวิ่งคุยกับกลต.คุยกับแบงก์ชาติคุยกับทนายอะไรเพื่อที่จะตกผลึกเรื่องของกฎหมายพยายามแบบคุยเรื่องกฎหมายช่วยเขาเรื่องกฎหมายอะไรเงี้ยเข้าไป hearing ต่างๆให้ความเห็นเรื่องกฎหมายจนในที่สุดผ่านไปน่าจะเกือบ3 ปีมั้งว่ากฎหมายออกมาแล้วก็เราก็เป็นแพลตฟอร์มแรกตอนปี2019ที่ได้ไอ้ใบได้การอนุมัติภายใต้กฎหมายนี้แล้วก็เราก็ผ่านไป5 ปีเราก็เพิ่งต่อการอนุมัติเนี่ยสำหรับ equity crowdfunding ก็ peer power ก็เกือบ10 ปีแล้วนะแต่3 ปีแรกก็คือแม่งแบบจนถึงทุกวันนี้ถูกไหมคะใช่ครับถึงวันนี้ ซึ่งแล้วใครมาป้ายยาส้มให้พี่คะโอเคอันนี้คือพูดตามตรงเราแรกๆเลยเนี่ยที่เหมือนกับทุกท่านอ่ะที่เจอ Bitcoin ครั้งแรกก็คิดว่ามันเป็นสแกมแหละเอาจริงๆนะขนาดเราอยู่ในวงการ finance อะไรมาเราก็คิดว่ามันเป็นสแกมเพราะเราอยู่ในวงการ finance ไงโอเคเป็นเพราะเราอยู่ในวงการ finance เพราะเราเห็นอะไรใหม่ๆเราก็จะ skeptical เพราะไม่มีอะไรแบบเข้าใจพูดใช่ไหมที่แบบที่บอกในวงการ tradition แม่งไม่มีอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็นมาฉะนั้นพอเห็นอันนี้มาแล้วมันใหม่ก็แบบคงสแกมแต่อันนึงที่ตอนนั้นทำน่าจะปี2000คือมาถึงครั้งแรกที่เข้า Bitcoin น่าจะหลังจากก่อตั้ง Peer Power นิดหน่อยอาจจะ2016เหมือนกันแหละแต่ตอนนั้นคือซื้อเฉพาะเป็น investment ตอนนั้นเปิดกลับไปอเมริกาเปิดบัญชี Coinbase อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อได้ยินมาจากใครคะจากข่าวจากอะไรพวกนี้ครับCNBC อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบแล้วก็ไปดูชาร์ตไงแล้วก็ไปดูมันยังไม่ตายคือตอนนั้นมันผ่านมาสัก8 ปีนะของ Bitcoin มันก็เห็นว่ามันขึ้นมันลงขึ้นแต่ตอนนั้นเนี่ยเห็นมัน drop มาเยอะมากก็เลยแบบเอาหน่อยวะก็คือแบบคิดว่าเป็นการ diversify port หรือกันแล้วก็ไม่ใช่แบบไม่ได้ใช้ทุนเยอะมากก็เพื่อที่แบบลองเล่นดูเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็อย่างว่าเนาะกระจายพอร์ตหุ้นกองทุนตราสารหนี้อสังหาแม่งเอาหมดderivative เอาหมดแบ็กกราวด์เป็นก็คือ finance ไงเพราะฉะนั้นกระจายแน่นอนใช่ก็คือซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ละแต่เมื่อก่อนเอาหมดนั้นซึ่งแล้วก็ forget about it for ประมาณสักปีกว่าได้มั้งพอมาเปิดดูถือโอ้โหมันขึ้นไปเกิน2 เท่าเว้ยโอเคแบบไปหาบัญชี Coinbase ก็ยังอยู่ป่าววะก็โอเคไปหา forget password โอเคเข้าไปปุ๊บยังอยู่สิ่งแรกที่ทำเป็นinvestor กับ finance ที่ดีนะขายครึ่งนึงเอาทุนคืนตอนนั้นเราไม่รู้ใช่ป่ะทุนเท่าไหร่แต่มันขึ้นไป2 เท่ากว่าพอทุนคืนก็เหลือแค่ครึ่งแต่ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ทุกอย่างคือกำไรละทุนคืนละเราคิดอย่างนั้นนะก็ลืมไปนิดนึงแต่ว่าหลังจากที่ตอนนั้นไปเนี่ยก็เริ่มแบบน่าจะเดือน2 เดือนหลังจากนั้นแม่งแบบแม่งก็ยังอยู่มันคืออะไรกันแน่วะใช่ไหมก็ Bitcoin White Paper ตอนนั้นมันก็เข้าไปดูอ่านไม่เข้าใจเนาะแบบแม่งมันคืออะไรวะ The heck is this โอเคก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำได้ก็จะมีพวก Clubhouse ขึ้นมา2018 2019นะก่อนโควิดนิดนึงจำได้ใช่ไหมฮะจำได้ก็เข้าไปใน Clubhouse โอเคก็ตอนแรกก็เข้าไปในชื่อก็ไม่รู้จะเลือกอะไรก็เห็นคนเข้าไปมันเลือกแต่ละคนเราก็เลือกเป็น Piccolo เพราะเราชอบเราชอบไอ้ character Piccolo จาก Dragon Ball นะมันก็มีเหตุผลจากตรงนั้นว่าทำไมแต่เราชอบก็เข้าไปศึกษาเพราะส่วนหนึ่งที่เข้าไปศึกษาเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะมีคนหนึ่ง D++ ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในวงการนี่แหละเขาบอกเขาทำเป็นลักษณะ Bitcoin White Paper Reading ก็คือเขาจะอ่านเขาจะอธิบายคือเขาทำอย่างเงี้ยทั้ง White Paper เนี่ยใช้เวลา4 อาทิตย์แม่งก็เข้าไปฟังก็เข้าไปฟังมันคืออะไรหลังจากนั้นเขาก็จัดเพิ่มเติมละเป็นแบบ The Book of Satoshi มีอ่านมาอธิบายคืออะไรที่กรุงเทพนะคะไม่ใช่ครับ
Clubhouse นี่คือ Clubhouse ใช่ๆขอโทษ เราเข้าไป ใช่ แค่ฝั่งนี่คือออนไลน์เรายังไม่ ค่ะ ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่ากรุงเทพมี Bitcoiner อยู่เรานึกว่า โอเค โอ้ยกูเป็น Bitcoiner กูเป็นคนเดียวที่อยากจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า ค่ะ ซึ่งไม่ใช่เนาะเพราะระหว่างทางนั้นอาจารย์ตั๊บก็ยังปะ ก็ยัง ยาส้มคนอื่นอยู่เรายังไม่รู้เรายังอยู่ ค่ะ ในโลกของเราอยู่เนาะ ค่ะ เรายังอยู่ใน Clubhouse อะไรของอยู่ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คิดว่าหลังจากพอเข้าใจตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็น่าจะเริ่มไปศึกษาแบบคืออย่างอื่นอะตอนนั้นก็คือน่าจะแบบพอเริ่มคิดโอ้โหบิตคอยน์แม่งอันนั้นจริงๆก็เหมือนกับทุกคนอะกระตือรือร้นสุดๆคืออะไรหมายความว่าต้องรันโนดเอาวะ Lightning Node เอาซื้อ Raspberry Pi ใส่มาเอาบิตคอยน์ยัดเข้าไปไม่สนใจ ค่ะนั่นคือ Mining จุดเริ่มต้นของการ mining ไหม ใช่เพราะตอนนั้นผมบอกโอเคไอ้นั้นปุ๊บก็ mining น่าสนใจซื้อ S9 มา2เครื่องเสียบที่บ้านโดนแฟนถามไม่เป็นไรลองดู ค่ะ อย่างเงี้ยก็คือเหมือนกระตือรือร้นเนาะหลัง ตื่ จาก นเต้นไหมคะตอนนั้น ก็สนุกดีครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเนาะเพราะก็ผ่านชีวิตผ่านตรงนั้นมาปุ๊บเนี่ย ใช่ ก็รู้สึกว่าทุกอย่างไม่น่าเบื่อ ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนสิ่งใหม่ อ๋อ แล้วแบบเฮ้ยแล้วเรายังไม่เข้าใจมัน ค่ะ ซึ่งถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจมันเต็มที่ ค่ะ แต่ก็ ค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ค่ะ ถูกไหมฮะก็ส่วนหนึ่งถามว่าใครป้ายยาส้มเราก็น่าจะพวกกลุ่มที่คุยด้วยใน Clubhouse แรก Clubhouse ๆจนมันกลายมาเป็น Bitcoin Twitter คือ Clubhouse มันจะ Bitcoin Twitter มันมีอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เป็น Interact นะ ค่ะ แล้วพอมันเริ่มมี Spaces ตรงนั้นเนี่ย ค่ะ แล้วก็ Interact มากขึ้นระหว่างนั้นก็ Interact ใน Bitcoin Twitter อยู่อะ ค่ะ ก็คือดูของคนนั้นตอบคนนี้อะไรเงี้ยก็ Interact ตรงนั้นมาตลอดก็คนที่คิดว่าน่าจะเป็นแบบ collective ละที่ป้ายยาส้มเราก็คือ the Bitcoiner collective อะในนี้เลยกัน ค่ะ ครับ ค่ะ เป็นกลุ่มเนาะ เป็นกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มเพราะว่าแต่ละคนก็คือให้อะไรไม่เหมือนกัน ใช่ ไหมฮะ ใช่ค่ะ อย่าง ใช่ ถ้าแบบเขาเรียกอะไรอะอย่าง philosophy อย่างเงี้ย ค่ะ ผมก็แบบอาจจะ GG ค่ะ ใช่ไหมครับถ้าเป็นเรื่องพวก technical หน่อย อาจจะอ่านพวก Greg Maxwell อะไรเงี้ยคือมันจริงเงี้ยพอเข้าไปฟังเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยคนนี้จะเขียนเรื่องเกี่ยวกับอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคนนี้จะเขียนเรื่องเกี่ยวกับอย่างเงี้ยก็เราก็เข้าไปแบบทั้งฟังทั้งอ่าน แล้วก็ทั้งทำด้วยอันนี้สำคัญ ค่ะ ตอนนั้นเราก็ mining ได้อยู่พักหนึ่งละ เล็กๆของเรา อยากรู้ว่า mining ในประเทศไทยช่วงแรกๆมันเป็นยังไงอะคะ ผมก็ไม่ได้คนแรกที่มายนะแต่ถึงตอนนั้น ใช้ เนี่ย ไฟฟ้าเยอะไหมคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมว่ามันก็มีคนมายมาเยอะอยู่แล้วคือตอนนั้นผมทำเป็น small scale เนาะ ค่ะ คือเริ่มมาแบบทำเป็นแบบเหมืองจริงๆก็น่าจะปีกี่ปีเท่าไหร่วะน่า2021ได้มั้งตอนที่แบบระดมทุน ค่ะ อีกรอบหนึ่งของ Peer Power แล้วก็ ค่ะ เอาเงินส่วนหนึ่งตรงนั้นมาทำเมืองครับแต่ว่าไฟก็คือมันขึ้นอยู่กับจำนวนเครื่องหรืออะไรพวกนี้แต่วิธีคิดง่ายๆก็คือว่าเครื่องหนึ่งเครื่องใหญ่เครื่องหนึ่งเนาะใช้ไฟเท่ากับแอร์ประมาณเนี้ย แอร์หนึ่งเครื่อง แอร์หนึ่งเครื่อง ค่ะ ประมาณ 18,000 BTU ค่ะ ประมาณนั้นครับ ค่ะ ก็ลองคิดดูถ้าเกิด100 เครื่องก็นั่นแหละ คือตอนนี้รู้แล้วว่าหลงไหลบิตคอยแล้วก็หลงไหลการ mining ด้วย แล้วทำไมถึงคิดว่าเราควรจะเป็นหนึ่งในนั้น ที่จะต้องขุดบิตคอย เพราะตอนนั้นเนี่ยมันก่อนมันเพิ่งผ่าน halving มา แล้วก็เห็นว่ามันลดลงเรื่อยๆเนาะเพราะตอนนั้น ค่ะ มันอยู่ที่ตอนนี้ 3.125 ใช่ไหมครับเมื่อก่อนมัน 6.25 ค่ะ ก็คือเริ่มเข้าตอนที่มันอยู่ 6.25 ต่อบล็อกแล้วพอมองเห็นว่าคือถ้าจะขุดเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปมันยิ่งขุดยากขึ้น ค่ะ อันนี้คือหลักๆเลย ค่ะ เพราะ issuance schedule ค่ะ คือตอนนั้นแพลนหลักๆเลยตอนนั้นก็คือว่าโอเคเอา deploy แล้วก็ขุดเพื่อคุมทุนแล้วก็ stack sets จนถึง halving นั่นคือแพลนเพราะว่าหลังจาก halving เนี่ยจะขุดยากขึ้นเยอะซึ่งมันก็จริงใช่ไหมครับนั่นคือไอเดียเพราะว่าทำไมต้องรีบทำตอนนั้นเพราะแม่งอีกแค่3 ปีครึ่ง halving ก็จะมาละใช่ไหมครับก็คือ halving เกิดขึ้นเมื่อเมษาปีที่แล้ว2024 ใช่ค่ะ นี่มันประมาณสักกลางปี2020นะที่เราพูดถึงก็เลยลุย อ๋อโอเค แล้วก็สนุกกับมันไหมคะ ก็สนุกครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือยังไงอ่ะเราส่วนใหญ่ก็คือเราก็ทำเองอะเนาะ ค่ะ ก็พอทุกครั้งที่เรา deploy ก็ deploy ครั้งละ10 เครื่องก็เราก็เป็นคนก็ไปที่โรงงานเนี่ยแล้วก็คือช่วยเขาอะไรด้วยแล้วก็คือยังไงก็ต้องเป็นคน configure เป็นคนเรียนรู้เกี่ยวกับ hardware software อะไรเงี้ยก็สนุกเพราะว่ามันทำให้เราแบบคือยังไงฮะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะ
ค่ะอันนี้เราชอบ ชอบ ตลอดเวลาด้วยใช่ไหมว่ามัน ใช่ อัปเดตตลอดเวลา ใช่ใช่ต้อง ค่ะ คอยดูตลอดเวลา ค่ะงั้นขอพี่จิมช่วยอธิบายให้น้องๆที่ฟังอยู่ทางบ้านฟังหน่อยค่ะว่าการขุดบิตคอยเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วมันคืออะไรแล้วมันสำคัญยังไงกับระบบนิเวศของบิตคอยค่ะ การขุด Bitcoin ก็คือเอาง่ายๆครับก็คือเป็นการแบบเอา transaction ใส่บล็อกแล้วก็สร้างบล็อกขึ้นมาใหม่ ค่ะ นะครับโดยการที่คุณมีสิทธิ์ที่จะทำนี้โดยที่แบบหลายคนบอกต้องแก้สมการจริงๆไม่ใช่เนาะไอการขุดจริงๆคุณที่จะสามารถมีสิทธิ์ที่จะใส่ transaction เข้าไปในบล็อกเนี่ยคุณต้องเหมือนกับเดาให้ถูกตัวเลขหนึ่งที่แบบเล็กมากๆตัวเลขแบบ 0.000 อะไรเงี้ย ค่ะ เล็กมากๆแต่มันก็คือต้องใช้ hashing power ในการทำเพราะว่าเขาใช้ไอชา256 hashing algorithm ใช่ไหมครับในการที่จะแก้หรือว่าถ่ายตัวเลขเนี้ยเพื่อที่จะใส่บล็อกเข้าไป transaction เข้าไปในบล็อกต่อขึ้นต่อไปเนี่ยก็ต้องใช้พลังงาน ค่ะ ถูกไหมครับเพราะว่าเจ้าตัว ASIC พวกเนี้ยชิปที่เรียกว่า application specific integrated circuit ชิปพวกนี้มันใช้พลังงานเยอะ ค่ะ ในการที่แบบเชิญสมการพวกนี้แล้วนั่นคือไอเดียของ mining ถามว่าสำคัญยังไงก็คือถ้าไม่มี mining บล็อกมันก็หยุดอะครับมันก็ไม่มีบล็อกต่อคือบล็อกเชนมันจะอยู่ต่อได้ก็ต่อเมื่อมันมีบล็อกต่อไปซึ่งอันหนึ่งเนี่ยคือหลายคนไม่รู้นะว่าอันนี้คือที่พูดให้ฟังเพราะว่าหลายคนตอนที่คุยถึงเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ย ค่ะ อย่างแรกที่เขาเปิดมาในมือถืออาจจะเป็นราคา ค่ะ แต่ถ้าที่สำคัญมากกว่าเนี่ยคุณควรจะเปิดดูแมมพูว่าเฮ้ยแม่งจะมีบล็อกต่อไปหรือเปล่าเพราะนั่นคืออนาคตของที่สำคัญก็คือว่า the block ค่ะ keeps going the blockchain keeps going นั่นคือความสำคัญเพราะถ้า the blockchain ไม่ keep going มันก็ จบนะ โอเคนะ ฉะนั้น let's keep the block going ค่ะ แล้วมองธุรกิจในประเทศไทยในอุตสาหกรรมเนี้ยเป็นยังไงบ้าง จะเพิ่มขึ้นจะลดลง หรือยังไงสำหรับคนที่สนใจไงที่อยากที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ ผมว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะฮิตอยู่ช่วงหนึ่งอะมันมีช่วงไม่รู้แบบตอนนี้คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นสัญญาณหรือเปล่าแต่เมื่อก่อนเนี่ยคำว่าเมื่อก่อนอาจจะ 2-3 ปีที่แล้ว ค่ะ คือคุณอยู่ในไม่รู้เชียงใหม่มีหรือเปล่าแต่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีแบบบริษัทพวกโฮสติ้งโฆษณานะ Miner Pro Miner Expert อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นดูเหมือนมันบูมนะหลายคนแบบซื้อเครื่องขุดเอาไปวางเนี่ยแต่หลัง halving มาบริษัทพวกเนี้ย 2-3 เจ้าก็ปิดไปละ ค่ะ มันก็มีบริษัทใหม่เกิดขึ้นมาละแต่ส่วนใหญ่เลยคิดว่าที่จะในเมืองไทยอ่ะน่าจะเป็นพวก self mine ซะส่วนใหญ่ ค่ะ หมายความว่าขุดให้ตัวเอง ค่ะ อาจจะมี hosting อยู่บ้างแต่ hosting เห็นน้อยลงมาก ค่ะ น้อยลงเยอะเลย ค่ะ แล้ว hosting ที่คิดว่าจะเห็นเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะพึ่งพลังงานทดแทนเยอะขึ้น อย่างเช่นโซล่าไบโอก๊าซเพิ่งคุยกับน้องคนหนึ่งที่มาสารคามที่เขาดูอยู่ไบโอก๊าซก็คือพวกอย่างเงี้ยครับมันมีโฮสติ้งก็ยังมีอยู่แหละแต่ผมว่าอาจจะเป็นเจ้าเล็กลงแล้วก็พึ่งพลังงานสะอาดหรือพลังงานทดแทนมากขึ้นแล้วก็เจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะทำของเขาเองแล้วก็ self mine แต่พวกนั้นก็จะง่ายเพราะว่าอาจจะง่ายกว่าพวกเราเพราะว่าเขามีดีลกับใครก็ตามที่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตไฟครับแล้วก็อะไรที่ทำให้พี่จิมเริ่มทำ BOB คะBob Space ค่ะโอเค Bob Space นี่เริ่มทำตั้งแต่ปี 2022 ครับเนาะน่าจะประมาณกลางปีถ้าจำได้ค่ะส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นจุดที่แบบคือเรา Orange Mill มาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วตอนนั้นก็คือเริ่มรู้จักอาจารย์ตั้มเริ่มรู้จักพี่เดชาเริ่มรู้จักพี่วิชิตก็เริ่มคุยกับไม่ใช่คุยกับแค่คนภายนอกละคุยกับคนภายในบ้างโอเคเริ่มรู้ว่าเฮ้ยกูไม่ใช่บิตคอยเนอร์คนเดียวโอเคมันนะพออย่างนี้ทุกคนดีใจมากเลยคราวนี้เนี่ยก็บอกว่าโอเคอันนี้ยังคุยออนไลน์อยู่เนาะเพราะตอนนั้นคือหลังโควิดพอดีก็บอกโอเคมาอยากจะดูว่าแบบก็อยากจะคุยครั้งเนี้ยแลกเปลี่ยนแบบ live interaction แล้วกันก็คือครั้งแรกที่ทำ Bob Space ก็ไม่รู้จะเรียกมันเรียกว่า Bob แล้วกัน Build on Bitcoin นะแล้วก็ครั้งแรกที่ทำ Meet Up ก็ส่งเทียบเชิญไปให้กับ21คนที่ในกรุงเทพตอนนั้นที่คิดว่า
หรือว่ากรุงเทพกับชลบุรีบางทีคิดว่าแบบท็อกซิกที่สุดก็จะมีอาจารย์ตั้มพี่วิชิตพิธิษาเนี่ยก็คือมาหมดส่งไป21 คนมาหมดเลยก็มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยก็เขาก็ส่วนหนึ่งก็โอเคก็เข้าใจว่าสถานที่เราสามารถใช้มีตอัพได้แต่ส่วนหนึ่งก็เข้าใจว่าแบบมีคนที่คล้ายๆกับเราตรงที่ว่าแบบไม่เพียงแต่แค่มาคุยเรื่อง Bitcoin หรอกคุยเรื่องอื่นด้วยที่แบบอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ก็ได้ใช่ไหมแต่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ freedom sovereignty หรืออะไรแบบก็ตามที่แบบแม้แต่คุยเกี่ยวว่าทำไมแบบไอ้ภาพลวงตาอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ได้ถูกไหมฮะหรืออย่างอื่นก็ได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำไมต้อง BOB เพราะเราเห็นว่าหลายๆเชนเนี่ยคือแม่งคนสร้างเยอะแยะเลยใช่ไหมแต่ทำไมแบบเหมือนคนจะมาเข้าใน Bitcoin เนี่ยมันแบบคือมันน้อยกว่าไอ้พวกaltcoin เยอะใช่ไหมครับก็ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะ encourage เพราะอะไรเพราะเมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะบล็อกแม่งต้องไปต่อไม่ใช่แผ่นบล็อกต้องไปต่อพัฒนาไปต่อใช่ไหมอย่างเมื่อวานเราคุยกันเรื่อง payment เรื่อง ARC เรื่อง eCash อะไรพวกเนี้ยคือมันต้องไปต่อแล้วผมเข้าใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ใช่แค่ในทั้ง region แต่ในเมืองไทยเนี่ยก็คงมีน้องๆที่ต้องการ build on Bitcoin เนาะหรือ build on Nostr ก็ได้ใช่ไหมครับก็คือประมาณนี้ก็เลยอยากทำมันขึ้นมาโดยที่ว่าเป็นไม่เพียงแต่ meet up space ทำ workshop ขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำพวก residency program อะไรเงี้ยแต่นั้นเป็นไอเดียที่ต่อเนื่องมาครับค่ะแล้วก็สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจนะคะอยากที่จะเข้าไปสู่Bob Space นะคะไปได้ที่ไหนคะตอนนี้Bob Space ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่เอกมัยซอย 4ครับเอกมัยซอย4นะคะสถานีเอกมัยนะคะแล้วก็เดินอีกนิดนึงนะคะค่ะน้องๆหลายคนเนี่ยมีพี่จิมเป็นไอดอลนะโดยเฉพาะคนที่ชอบต้องเปลี่ยนไอดอลครับถ้าอย่างนั้น แนะนำให้เปลี่ยนไอดอลเดี๋ยวนี้ด่วนอยากรู้ว่าถ้าจะเป็น volunteer อย่างเงี้ยจะทำยังไงติดต่อยังไงได้บ้างโอเคค่ะอันนี้คือสามารถค่ะอย่างแรกเลยก็คือควรจะแวะเข้ามาที่ Meetup ก่อนนะครับ Meetup ก็เข้าไปใน meetup.com Bob Space Community ก็จะเจอแล้วก็จะประกาศอยู่ประจำนะครับในนั้นก็แวะเข้ามาคุยกันแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เข้ามา volunteer เนี่ยก็เราก็มี volunteer อยู่ประมาณ 4-5 คนที่แวะเวียนมาประจำเริ่มยังไงก็เขาก็เข้ามา Meetup ก่อนมาเจอเพื่อนๆมาเจอเราแล้วก็มาคุยว่าอยากจะ contribute ยังไงเพราะแต่ละคนก็มีทักษะมีความชอบใช่ไหมครับมี passion ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับก็ทุกคนไม่ใช่ชอบ Bitcoin ในมุมเดียวกันอ่ะคุณจะ contribute ยังไงอย่างเช่นถ้าพูดให้ฟังก็อย่างเมนทอร์มาช่วย volunteer แต่เขาก็จะหันไปเรื่องเครื่องขุดใช่ไหมฮะเต้ที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาก็พยายามจะคุยรู้เรื่องซอฟต์แวร์เรื่องไอ้พวกแพลตฟอร์มเรื่อง Nostr มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ละคนก็ความถนัดกับอันนั้นความชอบก็ไม่เหมือนกันก็ต้องมาคุยกันได้ค่ะก็พี่เขาก็เปิดประตูให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่กัดครับอันนี้คือ ก็ไม่เขาก็ไม่รู้ว่าเคยก็มีประสบการณ์นะตรงที่แบบเมื่อกี้คุณฝ้ายก็บอกนะว่าแบบคนดูเหมือนกลัวเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่ามีน้องๆหลายคนก็เข้ามาเคยมีที่เข้ามาเนี่ยอยากมาคุยกับพี่นะแต่แบบกลัวก็แบบแต่หลังจากคุยไปก็ก็ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวใช่ป่ะอาจจะเพราะแบบหน้าตาหรือเปล่าอะไรไม่รู้เพราะว่าแบบเป็นคนสมาร์ทไงเป็นคนเก่งแบบเก่งมากๆนะจริงๆเราสำหรับฝ้ายเราแบบโอ้โหเก่งจังเลยเก่งมากๆค่ะเป็นคนไทยไม่กี่คนที่เรียนสามารถยุคนี้ด้วยยุคของพี่ด้วยค่ะที่สามารถเข้าเรียนในระดับมหาลัยท็อปของโลกแล้วแถมยังอยู่แต่เราไม่ได้ทำเองเนาะอย่างที่บอกใช่มันก็นะคะมันก็หลายอย่างด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าประสบการณ์นี้คือแบบแน่นมากค่ะแน่นจริงๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินแล้วตอนนี้ประสบการณ์ในเรื่องของการmining ก็น่าจะเยอะมากด้วยนะคะแล้วก็แถมยังเป็นคนใจดีด้วยไงเป็นคนใจดีแล้วก็ที่จริงๆที่ฝ้ายค่ะมีโอกาสได้คุยกับพี่จิมก็เพราะว่าเรามีทำงานร่วมกันเนาะ The Cultural Foundation นะคะที่เราไปช่วยพี่น้องนะคะบนดอยอยากจะถามนิดนึงว่าอะไรที่ทำให้พี่จิมตัดสินใจแบบขึ้นมาช่วยแบบบริจาคเครื่องขุดให้ด้วยอย่างเงี้ยก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเคยได้ยินนะเป็นคำหนึ่งที่เขาแบบพูดกันในวงการ Bitcoin นะก็คือแบบ Bitcoin helps those who need it the most ใช่ไหมครับก็คือเรากำลังมองว่าแบบอย่างเช่น Bitcoin เนี่ย
จะช่วยคนที่ต้องการมันมากที่สุดคนที่โดนเขาเรียกอะไรนะโดนมองข้ามคนที่โดน ignore คนที่อยู่ในภาวะสงครามอย่างเช่นที่เมียนมาอย่างอะไรพวกอย่างเงี้ยก็อย่างที่ขึ้นไปเนี่ยก็อันนึงที่สังเกตคือเขาไม่ได้อยู่ไกลจากเรามากนะแต่ดูเหมือนพอขึ้นไปเนี่ย infrastructure access ในการเข้าหาสิ่งต่างๆเนี่ยมันคนละโลกเลยใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาเรียกอะไรอ่ะแล้วก็คิดว่าเขาเป็นกลุ่มคนที่โดน ignore ซึ่งยังไงอ่ะก็ส่วนหนึ่งไม่คือยังคิดว่าแบบถ้า Bitcoin มันจะ proof ตัวเองได้ก็ควรจะ proof จากอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนจะชอบพูดถึงว่าBitcoin ในแง่ของเข้าไปในระบบการเงิน financialization of Bitcoin นั่นมัน top down เนาะสำหรับผมมองว่ามันไม่สามารถสำเร็จได้ถ้ามันไม่ bottom up ด้วยแล้วก็แบบคืออันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเราต้องกลับไปแบบรีสตาร์ทเครื่องอีกรอบครับพอเริ่มมีแดดเริ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะตรงที่ว่าจากที่คุณโดยเฉพาะที่คุณฝ้ายคุณจิมมี่ทำแล้วก็อะไรพวกนี้เนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยอยากจะแบบไม่รู้อะเรานั่งที่ร้านกาแฟไม่รู้10 ปีข้างหน้าก็ได้นั่งที่ร้านกาแฟที่ไหนก็ได้กรุงเทพภูเก็ตหรือที่ไหนก็ได้แล้วแบบอยากจะได้ยินคนพูดถึงเฮ้ยเธอแบบได้ยินแบบพวกเด็กที่มาจากดอยพวกนี้หรือเปล่าวะคือแม่งมาถึงแล้วแบบไอ้เหี้ยแม่งรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ใช่ไหมแล้วคืออยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ตรงที่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าโอกาสที่จะ leapfrog พูดจริงๆเพราะว่าหลังจากที่โดน ignore มานานอะไรพวกอย่างเงี้ยซึ่งเทคโนโลยีมันสามารถทำอย่างนั้นได้ถูกไหมครับเพราะเอาง่ายๆมือถือกับแลนด์ไลน์สังเกตไหมหลายที่เนี่ยแลนด์ไลน์ไม่ใช้เลยประเทศเรายังอยู่กึ่งๆแต่ที่แบบชัดเจนมากสุดอินเดียบังกลาเทศประเทศเขาไม่เคยแบบมีแลนด์ไลน์อินฟราสตรัคเจอร์ถึงขนาดนั้นพอมือถือมาปุ๊บก็คือรีบไปเลยใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เนี่ยไปดูสาธารณูปเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีเพราะว่าทุกอย่างเป็นโมบายหมดก็คือ leapfrog generation นั้นไปก็เหมือนกันอ่ะหวังว่า Bitcoin จะเป็น tool อย่างหนึ่งให้ทั้งทางการเงินทั้งการศึกษาทั้งอะไรเนี่ยให้คนกลุ่มเนี้ยที่คนมองข้ามเนี่ยไปถึงระดับหนึ่งได้ไม่รู้ทำไมเพราะเราก็อยากจะให้เห็นแบบสิ่งที่พวกคุณทำมันอย่างเงี้ยถูกป่ะแล้วสำหรับเราก็จะได้แบบไม่รู้อ่ะผมส่วนหนึ่งก็คือยังไงอ่ะI like underdogs maybe มันเป็น underdog อย่าง story อย่างนึงใช่ค่ะเหมือนกันค่ะความคิดเดียวกันก็คือแบบเราก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสแบบได้ร่วมงานกันจริงๆแล้วก็ได้ไปบนดอยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็เนี่ยค่ะการให้มันก็เป็นความสุขด้วยนะคะของเราทุกคนนะคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้พี่จิมฝากถึงน้องๆที่กำลังจะกระโดดเข้ามาในหลุมสีส้มนี้หลุมกระต่ายนี้ไปเริ่มต้นยังไงดีศึกษาอะไรยังไงดีจริงๆแล้วก็คือพูดถึงมีคอนเทนต์ค่อนข้างดีคือ local language ภาษาไทยค่อนข้างดีก็แน่นอนมีอาจารย์ตั้มมีของที่นี่ Bitcoin Learning Center ใช่ไหมครับก็คือออกคอนเทนต์แล้วก็มันเป็นไปได้ก็ไม่เพียงแต่ฟังนะครับไม่เพียงแต่อ่านก็ลองไปอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้translate ออกมาเยอะแยะใช่ไหมเซฟดินเพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่โอเคใช่ไหมฮะมีทั้ง inventing Bitcoin ก็มีเนาะ economics หลายอันเดี๋ยวนี้มีมาหลายอันเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าสังเกตเนี่ยก็จะแม้แต่ในที่อย่างถ้าอยู่ไม่ว่าที่ไหนของประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะมีกลุ่ม meet up ที่เราเข้าไป interact ได้เข้าไปแลกเปลี่ยนเข้าไปขอความรู้เข้าไปศึกษาได้เชียงใหม่ก็ที่นี่กรุงเทพมี 2-3 ที่กรุงเทพมี Bob Space มี Citadel ของอาจารย์ตามละนะแถวรังสิตแล้วก็สมุทรปราการเขาก็จัดกันทุกเดือนมีแถวพลาแถวฝั่งทนก็มีจัดกันเยอะมีเยอะมี 3-4 ที่อ่ะฉะนั้นไม่ว่าคุณสะดวกไปที่ไหนก็ลองไปดูใช่ไหมก็เพราะส่วนหนึ่งก็คุณชอบ Bitcoin แต่คุณก็ไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Bitcoin ผมชอบ Bitcoin ผมก็ไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Bitcoin ก็อาจจะแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ค่ะครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะครับสวัสดีครับสุดยอดพี่ขอบคุณครับ